สนับสนุนโดยหอมเย็นชื่นใจยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอุ้ยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้นะฮะยังคงต่อเนื่องเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำท่วมนะครับแต่มีการเมืองนะเป็นหัวใจสำคัญของการบริหารจัดการน้ำท่วมคุณผู้ชมครับเอาละที่ผ่านมานะเราพูดกันมากพอสมควรแล้วนะครับว่าคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับการบริหารจัดการปัญหาน้ำท่วมก่อนหน้านี้ว่าตกลงเนี่ยล้มเหลวหรือเปล่าในการรับมือกับสถานการณ์ภัยพิบัติของภาครัฐคุณผู้ชมอาจจะมีคำตอบอยู่ในหัวใจแต่หลังจากนี้เป็นบทพิสูจน์อย่างแท้จริงแล้วว่าการเยียวยาสิครับยังมีอีกหนึ่งก๊อกสำหรับรัฐบาลของคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับว่าการเยียวยาที่กำลังเกิดขึ้นว่าจะเกิดขึ้นได้อย่างทั่วถึงและเป็นธรรมและรวดเร็วหรือไม่ตรงนี้นะครับจะเป็นการวัดมือนะผลงานวัดมือฝีมือของรัฐบาลในการแก้ไขและเยียวยาแล้วล่ะครับที่ผ่านมาก็เป็น1บทนี่ก็คือบททดสอบอีก1บทเพราะฉะนั้นการยุบสภาคุณผู้ชมครับที่ท่านอนุทินก็ยังยืนยันว่าจะเป็นวันที่31มกราคม2569ปีหน้าแต่สถานการณ์นี้สิครับจะมีการยุบสภาก่อนหรือไม่วันนี้เรียนเชิญ2ท่านมาพูดคุยมาวิเคราะห์การเมืองกันเต็มๆนะครับและยังมีมิติของการเปิดตัวผู้ที่มาร่วมกับพรรคการเมืองต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณเฉลิมอยู่บำรุงสุดท้ายลาออกจากพรรคเพื่อไทยแล้วนะครับแล้วบอกว่าจะไปอยู่กับพรรคพลังประชารัฐแต่ที่สร้างเสียงฮือฮาก็คือเสแมวพลโทพาราดรพัฒนถาบุตรนะครับที่ท่านเปิดตัวไปอยู่กับไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์อย่าให้คุณผู้ชมติดตามถกไม่เถียงวันนี้ติดตามอย่างใกล้ชิดถ้าท่านสนใจเรื่องของการเมืองเพราะมันคืออนาคตของประเทศด้วยนะครับท่านแรกขอแนะนำท่านก่อนนะฮะท่านผู้อำนวยการศูนย์สำรวจความคิดเห็นสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์หรือว่านิด้าโพนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุวิชาเป้าอารีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับผมส่วนขวามือของผมนะครับอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรรณวิชิตบุญโปร่งครับสวัสดีครับอาจารย์ครับอาจารย์ยังเป็นที่ปรึกษาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอยู่นะฮะครับโอเคคุณผู้ชมมาเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันนะครับสีสันการเมืองเอางี้ก่อนเลยฮะอันดับแรกครับด้วยความเคารพเดี๋ยววันนี้อาจารย์สุวิชาเจอผมถามเรื่องโพลแน่นอนนะอาจารย์ก็จะเห็นความเคลื่อนไหวของความคิดเห็นของประชาชนเป็นระยะเกี่ยวกับการเมืองนะครับแต่ที่น่าสนใจมากๆก็คือการย้ายพรรคของแต่ละท่านคุณเฉลิมอยู่บำรุงก่อนฮะสุดท้ายท่านตัดสินใจลาออกคือเข้าใจว่าก่อนหน้านี้เหมือนท่านก็อึดอัดหรือเปล่าอยู่กับเพื่อไทยเหมือนรอให้เขาขับออกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่สุดท้ายท่านชิงลาออกนี่คือการเลือดไหลออกจากพรรคเพื่อไทยก็คือแสดงให้เห็นออกมาตั้งนานแล้วนะครับว่าคุณเฉลิมเนี่ยว่าวางชีวิตกับตัวเองเนี่ยไม่คิดว่าจะอยู่กับเพื่อไทยนะครับก็ต้องไปอยู่ตามลูกชายออกไปนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็คือได้อธิบายความต่อในทางสังคมว่ารู้จักพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคประชารัฐมาหลาย10 ปีนะครับรู้จักมากจีก็ชื่นชมกันเราก็รู้ทรงอยู่แล้วว่าวันใดวันหนึ่งท่านก็ต้องไปทำงานการเมืองกับพลังประชารัฐเพียงแต่ว่าการตัดสินใจของคุณเฉลิมเนี่ยต้องเข้าใจว่าด้วยความที่เป็นผู้อาวุโสคร่ำวอดทางการเมืองอาจจะมองลู่ลมทิศทางว่าอนาคตหรือการจะอยู่ในทางการเมืองของรัฐบาลชุดนี้นะอยู่ไม่กี่เดือนนะครับหรือจะสั้นจะยาวเนี่ยปีหน้าก็ต้องเลือกตั้งนะครับนั่นก็คือการที่ชิงนะฮะพื้นที่ตรงนี้ออกมาแล้วก็ความที่เป็นบททดสอบของกระแสด้วยว่าชื่อเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยไปพลังประชารัฐเนี่ยยังคงมนต์ขลังอยู่หรือไม่แน่นอนต้องยอมรับว่าคุณเฉลิมวันนี้กับ20 ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะน้ำหนักหรือแรงกระเพื่อมหรือสีสันเนี่ยจะไม่เหมือนเดิมก็ตามแต่ก็อย่าประมาทนะครับสิงห์เท่าเนี่ยนะครับแล้วก็คือแน่นอนว่าพลังประชารัฐเองก็พยายามจะรวบรวมนะครับคนที่อาจจะดูวัยไลคามาอยู่กันหลายคนแต่ว่าก็ยังให้เห็นว่าแสดงว่าก็ยังมีของมีฤทธิ์มีเดชเนี่ยในสนามการเลือกตั้งเนี่ยเขารู้กันอยู่นะครับว่าพลังประชารัฐเองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเป็นพรรคที่ไม่ได้เป็นที่อยู่ในระดับจะมีโอกาสเป็นแกนนำจัดตั้งแต่ขณะเดียวกันก็พร้อมที่จะเป็นอะไหล่หรือเป็นตัวเลขคณิตศาสตร์ทางการเมืองที่จะเป็นตัวแปรในการเสริมได้ดังนั้นกรณีของคุณเฉลิมเนี่ยอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ออกจากเพื่อไทยอย่าลืมนะครับว่าพรรคเพื่อไทยที่ไหลออกมาเนี่ยมีให้เห็นกระจายไปตามพรรคต่างๆไม่ใช่แต่ภูมิใจไทยไปกล้าทำก็มีนะครับซึ่งก็มีแนวโน้มที่ว่าในอนาคต
เรื่องของคุณเฉลิมเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เป็นแค่คนสุดท้ายที่จะไหลออกจากเพื่อไทย ซึ่งนักข่าวนี้เองพรรคเพื่อไทยเองก็คงจะอยู่นิ่งๆไม่ได้ครับก็ต้องสร้างกิจกรรมหรือสร้างความเชื่อมั่นว่าจะมีตัวแคนดิเดตหรือตัวคนใหม่ๆที่จะเข้ามาทดแทนได้คราวนี้มาที่อาจารย์สุวิชานะครับที่อาจารย์วรวิชิตวิเคราะห์มามันก็น่าสนใจน่าคิดนะครับคราวนี้พรรคเพื่อไทยต้องพูดกันตรงๆว่าช่วงของกัมพูชาในยุคของรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยแล้วนั้นเสียงรางวัลไปเยอะพอสมควรครับผมใช่ครับก็คือตั้งแต่มีคลิปอังเคิลเนาะก็คะแนนก็ลงมาเรื่อยๆลงมาทันทีลงอย่างเรียกว่าลงมาเกือบจะติดดินเลยนะครับนะก็คือมันไม่ลงแบบนี้มันลงอย่างนี้เลยปักลงมาแต่โชคดีว่ามีต้นไม้รองรับไว้ไม่ถึงดินนะครับยังเหลืออยู่ประมาณ10 กว่า%นะครับนะแล้วก็พอตอนที่คุณทักษิณเดินเข้าห้องขังนะครับมันก็ได้คะแนนสงสารคืนมาสัก1% 2% นะครับจาก11ก็ขยับไปเป็น13ซึ่งตอนแรกนักวิเคราะห์ทั้งหลายเนี่ยนะครับก็จะเชื่อว่าน่าจะหล่นเหลือสักเลขตัวเดียวแต่ผลท้ายไม่เลขตัวเดียวกับขยับขึ้นด้วยเหตุผลที่คุณทักษิณเนี่ยเดินเข้าห้องขังแล้วล่าสุดเนี่ยแน่นอนโพลที่ผ่านมาในช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นโพลกระแสทางการเมืองของผมเนาะที่ทำไม่ว่าจะเป็นโพลอะไรนะกระแสการเมืองภาคเหนือภาคใต้นะครับภาคอีสานภาคกลางไปจนถึงภาคตะวันออกนะครับมันก็เห็นภาพว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยคะแนนค่อนข้างจะต่ำนะครับนะแต่ว่าโอเคในอีสานในเหนือยังมีคะแนนอยู่นะครับนะเราเห็นว่าลงมาเยอะทีนี้ล่าสุดที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นเห็นภาพครอบครัวไหมที่ไปถ่ายคุณทักษิณในห้องขังล่าสุดคุณทักษิณก็ตัดผมอะไรเนี่ยนะก็ภาพเนี้ยก็เดี๋ยวจะรอดูว่าจะเรียกคะแนนสงสารเพิ่มขึ้นได้อีกไหมนะครับเพราะว่าภาพนี้เพิ่งปล่อยมาเมื่ออาทิตย์ก่อนเนาะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมก็จะเก็บคะแนนในคะแนนนิยมทางการเมืองรายไตรมาสอันสุดท้ายคือ4/68อันที่น่าจะเริ่มเก็บแล้วเดี๋ยววันที่14เราจะเห็นว่าคะแนนใครขยับขึ้นหรือขยับลงนะครับแต่ที่น่าสนใจผมว่าภูมิใจไทยไม่น่าจะขยับขึ้นจากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ขึ้นถูกต้องไหมครับก่อนหน้านี้มีแนวโน้มขึ้นก่อนนี้นั่งขึ้นใช่ไหมครับผมแต่ไอ้เรื่องน้ำท่วมเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับว่าช่วงนี้อาทิตย์เนี้ยนะครับทำให้คนเนี่ยแฮปปี้ขึ้นได้ขนาดไหนถ้าแฮปปี้ขึ้นได้เขาอาจจะขยับหมายถึงช่วงเวลาที่ผมเปิดรายการถูกต้องไหมช่วงเยียวยาใช่ไหมจนถึงสิ้นอาทิตย์เนี้ยนะครับนะจนถึงวันอาทิตย์ที่7เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยววันที่8ก็เริ่มเก็บแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ถ้าเกิดว่าสามารถช่วยเยียวยาได้ดีก็เป็นไปได้ว่าคะแนนอาจจะรื้อฟื้นคืนมาอาจจะกลับคืนมาบ้างนะครับแล้วในขณะเดียวกันเดี๋ยวก็ต้องรอนโยบายใหม่ๆไอ้คนละครึ่งพลัสรอบ2น่าจะมาเร็วๆนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวตรงนั้นอาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่จะดันคะแนนไม่ได้เดี๋ยวต้องรอดูก่อนเพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้คือภูมิใจไทยตอนแรกมาค่อนข้างดีถูกต้องไหมฮะตอนแรกผมพูดก่อนที่จะก่อนน้ำท่วมผมบอกว่าผมพูดเสมอว่ามีอยู่2พรรคการเมืองที่มีแนวโน้มคะแนนขึ้น1คือภูมิใจไทย2คือประชาธิปัตย์มีแนวโน้มคะแนนขึ้นอย่างเดียวเลยไม่มีลงแต่พอเกิดน้ำท่วมเท่านั้นแหละสถานการณ์มันพลิกผันทันทีเลยสำหรับภูมิใจไทยโดยเฉพาะยิ่งพอเห็นน้ำท่วมปั๊บเนี่ยผมเก็บโพลในก่อนน้ำท่วมกับช่วงน้ำท่วมนิดหนึ่งแต่ก็เห็นความแตกต่างเล็กน้อยแต่ผมเชื่อว่าถ้าเก็บต่อไปนิดหนึ่งมันจะเห็นความแตกต่างมากกว่านี้แต่เป็นว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็หมายถึงว่ามันจะต้องไปแล้วไปเลยนะมันก็ต้องขึ้นอยู่กับพรรคภูมิใจไทยว่าจะขยับอย่างไรหลังจากนั้นเพื่อเอาคะแนนคืนก็คือเรื่องของการเยียวยาในช่วงนี้นั่นแหละอันนั้นแหละถูกต้องไหมฮะก็อย่างที่บอกด้วยต้องทั่วถึงรวดเร็วใช่ไหมครับนะแล้วที่สำคัญแล้วคืออย่างคือต้องพอเพียงด้วยนะข้อสุดท้ายที่สำคัญแล้วเขาพอเพียงให้ไม่ใช่ให้ 9,000 บาทให้ 10,000 บาทแล้วหลังจากนั้นไม่ให้อะไรเลยบ้านเขาไม่เหลืออะไรเลยนะครับหนักเลยต่อให้ 30,000 ก็ไม่พอผมบอกให้เลยมันต้องมีวิธีการเยียวยาอย่างอื่นด้วยเพราะฉะนั้นนี่ท้าทายมากสำหรับพรรคภูมิใจไทยอาจารย์วรวิชิตวิเคราะห์เรื่องตรงนี้เลยฮะต่อเนื่องกันเลยฮะเรื่องของการที่ภูมิใจไทยจะต้องทำในช่วงเยียวยาช่วงนี้เพื่อที่จะดึงคะแนนเสียงกลับมาให้กับตัวเองคือต้องยอมรับว่าภูมิใจไทยรอบนี้คือได้รับผลกระทบเรื่องคะแนนความนิยมเต็มในภาคใต้เอางี้ผมถามก่อนที่อาจารย์จะวิเคราะห์เพิ่มเติมผมถามคำถามเดียวเลยว่าอาจารย์คิดว่านี่คือการบริหารสถานการณ์ภัยพิบัติที่ล้มเหลวหรือเปล่าของรัฐบาลใช้คำนี้ก่อนถามคำนี้ก่อนล้มเหลวไหมผมยอมรับล้มเหลวโอเคนะล้มเหลวเพราะอะไรนะครับว่า1ในการที่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยบกพร่องแล้วกันบกพร่องแล้วกันล้มเหลวเดี๋ยวมันรู้สึกว่าไม่มีความหวังใช้คำว่าบกพร่องแล้วกันนะครับเพราะว่าเลยการที่ออกคำสั่งในชั้นประชันชิดมันมีหลายคำสั่งนะโดยเฉพาะคำสั่งของผู้บัญชาการเหตุการณ์นะครับโอเคมีผู้จัดการฐานสูงสุดแล้วก็มอบอำนาจฝ่ายผู้ปฏิบัติหน้างานกับฝ่ายนโยบายมีคุณธรรมนัสเข้าไปเงี้ยมันก็คนก็เริ่มเกิดความสับสนละอันนี้ก็คือส่วนหนึ่ง
แล้วท้ายที่สุดเนี่ยผมก็มองว่าบทบาทพอออกไปแอคชั่นบางอย่างเนี่ยคนที่ดูนโยบายทำไมต้องไปยืนถือโทรโขงไปแย่งงานเทศกิจใช่ไหมเป็นคนก็อย่างเงี้ยอันนี้นะท่านผู้ชมก็คงจะรู้ตรงเนี้ยก็ต้องฝ่ายการเมืองก็ต้องมีพื้นที่ให้ผู้ปฏิบัติงานและต้องให้ความชัดเจนเรื่องการมอบอย่างเช่นเรื่องจะถ่ายสำเนาหรือไม่ถ่ายสำเนาเอกสารธุรการเพื่อให้คนไปยื่นใช้สิทธิ์อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เราก็เห็นเรื่องความสับสนนะฮะฝ่ายคนที่ทำงานเขาก็กลัวไม่ได้รับความคุ้มครองหรือความปลอดภัยในเรื่องการปฏิบัติหน้าที่เดี๋ยวจะถูกร้องเรียนอะไรกันภายหลังอันนี้ก็เห็นว่าการใช้อำนาจที่ไม่ได้ตรวจสอบหรือติดตามกำกับอย่างจริงจังอันนี้ต้องตำหนิกันได้นะครับผมบอกว่าฝ่ายการเมืองเองต้องน้อมรับอย่างแบบสุดจิตสุดใจว่าไม่มีทางแก้ตัวใดๆได้นะความบกพร่องนี้มันมีผลต่อคะแนนความนิยมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่จะสร้างให้คะแนนกลับคืนมาก็คือเรื่องระบบการเยียวยาต้องเร็วไม่ล่าช้านะจะภายใน10 วันหรือ15 วันเงินในบัญชีเขาต้องมี2อย่างที่อาจารย์สุวิชาพูดสิ่งสำคัญที่สุดคือที่พักอาศัยอันดับ1ไม่ใช่เงินนะเป็นที่พักอาศัยที่ซุกหัวนอนเนี่ยเขาไม่เหลืออะไรเลยคือถ้ารัฐเข้ามากระทรวงพม.หรือใครก็แล้วแต่นะมหาดไทยหรือกองทัพก็แล้วแต่หน่วยบัญชาการพัฒนาเข้ามาช่วยปรับปรุงซ่อมแซมที่พักอาศัยให้น่าอยู่ให้กลับไปอยู่ได้แม้จะไม่100%นะครับก็สามารถให้เขารู้สึกว่าสุขภาพจิตสุขภาพใจเขาเนี่ยเข้มแข็งขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำเงินก็จำเป็นใช่นะครับแล้วก็คือระบบลดหย่อนสิทธิพิเศษต่างๆเนี่ยต้องให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ถูกทอดทิ้งนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดที่จะแก้โจทย์ในความเชื่อหรือลดกระแสการวิพากษ์วิจารณ์คือต้องเปิดเผยเรื่องตัวเลขของผู้เสียชีวิตอันนี้สำคัญนะเพราะไม่งั้นดราม่าจะ500จะ 1,000 อะไรก็แต่เราก็ยังไม่รู้เลยเราไม่รู้คือต้องมีนะครับคือต้องเปิดเผยเอาละอาจจะขัดกฎหมายว่าเรื่องอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเลขตามตู้คอนเทนเนอร์มันก็จะบ่งชี้หรืออาจจะมีตัวแทนของระบบสาธารณสุขเนี่ยทางการแพทย์เข้าไปดูก็ได้อะไรเงี้ยมันก็ต้องน่าจะมีพื้นที่ที่จะสามารถให้เกิดการคลี่คลายข้อเท็จจริงเพราะถ้าเป็นอย่างนี้มันจะมีอย่างนี้ฮะถ้าตัวเลขเยอะสมมุตินะครับเป็นตัวเลขบุคคลนิรนามที่พิสูจน์ทราบไม่ได้นะครับเป็นคนไร้สัญชาติใช่ไหมเป็นแรงงานต่างด้าวหรือเป็นคนที่เร่ร่อนไม่ได้มีที่พักอาศัยเป็นหลักเป็นแหล่งเราได้รับผลกระทบอย่างเงี้ยเท่าไหร่นะครับมันต้องชัดเจนต้องชัดเจนแล้วก็จำแนกออกมาให้ชัดเจนแล้วก็มีญาติพี่น้องมาแสดงพิสูจน์แล้วว่าโอเคว่าเป็นญาติเรารับไปประกอบชาปนกิจตามพิธีกรรมทางศาสนาเท่าไหร่อย่างเงี้ยถ้าได้คลี่คลายตรงเนี้ยมันก็จะลดดราม่าได้นะครับโอเคความสูญเสียมันแก้ไขไม่ได้แต่อย่างน้อยเนี่ยคือสามารถยับยั้งไม่ให้รู้สึกว่าความรู้สึกคนคิดไปเลยเถิดไปมากกว่านี้อันนี้คือเกมที่ต้องแก้นะครับไม่ถึงว่าคุณทินคือถ้าสมมตินะเปรียบเทียบรัฐบาลชุดนี้สมมติแพ้ฟุตบอลแพ้ 5-0 ครึ่งแรกโดนยิงไป 5-0 แต่ครึ่งหลังไล่มาสัก3 ลูกเนี่ยมันยังแพ้อยู่แต่ก็ยังแพ้อย่างมีทรงผมไม่ได้บอกว่าภูมิใจไทยจะกลับมาชนะการเลือกตั้งในภาคใต้อย่างถล่มทลายอะไรก็แล้วแต่ว่าถ้ากลับมาอย่างมีทรงมันก็ยังอธิบายอะไรได้ว่าโอเคส่วนเรื่องทิศทางหรือนโยบายแคมเปญเป็นเรื่องอนาคตแต่การเนี่ยต้องทำให้ตัวเองกลับมามีทรงให้ได้ก่อนให้ไวอาจารย์ก่อนที่ผมจะกลับไปที่อาจารย์สุวิชาอาจารย์คิดว่านายกรัฐมนตรีควรจะแสดงความรับผิดชอบยังไงลาออกหรืออะไรยังไงเอาอย่างนี้คือท่านจะลาออกเมื่อไหร่เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ท่านคงจะประกาศในแง่ของเรื่อง MOA หรือเงื่อนไขต่างๆในอนาคตแต่สิ่งสำคัญที่จะต้องทำคือการแถลงอย่างเป็นทางการสมมุตินะครับในแบบบนโพเดียมหรืออะไรต่างๆเนี่ยจะรูปแบบอะไรรวมการเฉพาะกิจอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ใช่แบบท่านจะยืนให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนเดินคุยไปด้วยกันว่าท่านเสียใจอะไรเงี้ยอันนั้นก็พูดได้แต่ว่ามันควรจะต้องอะไรที่เป็นทางการเป็นออฟฟิเชียลอย่างหนึ่งว่าคือจะด้วยความบกพร่องหรือด้วยความเสียใจอะไรต่างๆเนี่ยท่านสามารถต้องคิดคำพูดให้รู้สึกว่าได้แสดงออกความรับผิดชอบในฐานะผู้นำทางการเมืองโอเคนิดนึงครับที่อาจารย์สุวิชาพูดน่าสนใจอยากให้อาจารย์วิเคราะห์นิดเดียวสั้นๆก็คือว่าที่อาจารย์บอกว่า2 พรรคที่ดูมีแนวโน้มดีแล้วขึ้นตลอดก็คือภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์อันนี้ใช่ไหมฮะที่มองมาตลอดถูกต้องไหมครับแต่ตอนนี้พอเจอสถานการณ์น้ำท่วมกลายเป็นว่าภูมิใจไทยมีปัญหาแล้วถูกต้องไหมครับอาจารย์คิดตรงกับอาจารย์สุวิชาไหมครับว่าก่อนหน้านี้ภูมิใจไทยมาครับประชาธิปัตย์มาครับเป็นอย่างนั้นไหมฮะในมุมของอาจารย์คือประชาธิปัตย์อย่าลืมนะว่าเอาภูมิใจไทยก่อนภูมิใจไทยเองเนี่ยฐานเสียงอย่าลืมว่าเขาคาดหวังพื้นที่ในภาคใต้จะมีสสเพราะว่าเลือกตั้ง62 66ตัวเลขภาคใต้พรรคภูมิใจไทยเพิ่มขึ้นมาอย่างเป็นระบบอย่างมีนัยสำคัญแล้วรอบนี้
จะด้วยเลือกตั้ง69อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาคิดว่าเขาคงได้มากกว่าเดิมอย่างแน่นอนดังนั้นมันก็มีผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ประกอบกับว่าประชาธิปัตย์ในพื้นที่ภาคใต้เจ้าของพื้นที่เดิมมาหลายสมัยแล้วได้คนหน่อเนื้อเชื้อเลือดเนื้อเชื้อไขเดิมกลับมากอบกู้พรรคเนี่ยอย่างน้อยก็เขาก็รู้สึกว่าได้กลับความรู้สึกอะไรบางอย่างแต่ในทางการเมืองถ้าสมมตินะว่าจะวัดวากับประชาธิปัตย์ในภาคใต้ได้คุณอย่าลืมนะว่าคุณอภิสิทธิ์เองก็แม้จะมีเรื่องหลายเรื่องในทางการเมืองท่านไม่เคยขอโทษท่านจะเสียใจแต่ถ้าคุณอนุทินแสดงความรู้สึกว่าเสียใจหรือขอโทษในทางการเมืองในพื้นที่สาธารณะมันอาจจะเปิดมิติใหม่การเมืองไทยอย่าลืมนะถ้าคนสมัยก่อนการขอโทษคือความพ่ายแพ้สมัยก่อนอาจจะเป็นอย่างนั้นแล้วไม่สามารถกลับมาได้แต่ในรอบนี้เนี่ยคือสังคมไทยมักจะติดตามหาว่าไอ้พวก impunity คนลอยนวลคนผิดในทางการเมืองมันหลายโศกนาฏกรรมหลายเหตุการณ์ทางการเมืองเยอะแยะก็คนก็รู้สึกว่าไม่ได้รับการรับผิดชอบในทางการเมืองจากผู้นำทางการเมืองสักเท่าไหร่ถ้าการรับผิดชอบโอเคคนไม่ชอบก็คือไม่ชอบนะสักแต่พูดหรือพูดไปเรื่อยอะไรก็แล้วแต่อย่างน้อยการแสดงออกในทางที่กิจจลักษณะเนี่ยมันจะทำให้รู้สึกว่าผ่อนหนักเป็นเบาได้ในระดับหนึ่งแม้จะไม่ทั้งหมดก็ตามอาจารย์สุวิชาจะเสริมตรงนี้ไหมฮะในประเด็นนี้ผมว่าน่าสนใจเหมือนกันนะเรื่องของไม่ว่าจะเป็นทางการจริงเรื่องการขอโทษเนี่ยผมก็พูดมาตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับว่าควรตั้งโต๊ะแถลงอย่างเป็นทางการแต่โอเควันนี้อาจจะมีการออกมาพูดอย่างไม่เป็นทางการกับสื่อบ้างเดินไปอย่างเนี้ยอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยเดินไปคุยไปขอโทษอย่างเงี้ยนะครับนั้นแน่นอนอย่าไปคิดว่าการขอโทษแล้วจะกลายเป็นการยอมรับผิดให้ฝ่ายค้านไปตีทุกวันเพราะถึงไม่ขอโทษฝ่ายค้านก็ตีอยู่แล้วไม่ต้องกังวลอะไรเลยใช่ไหมครับตอนนี้อาจจะไม่เป็นการขอโทษอย่างเป็นทางการแล้วแต่ว่าโอเคได้มีการพูดมาแล้วผมว่ามันก็น่าจะสังเกตไหมถ้าเราพูดว่าขอโทษเนี่ยไม่มีใครหันไปบอกว่าให้กลับมารับผิดเลยเริ่มไอ้คำพูดบอกนายกรับผิดชอบไงผมว่ามันซาลงมันซาลงเยอะพอขอโทษ อย่างเงี้ยมันเห็นภาพชัดเจนแล้วว่าการขอโทษนะมันมีความหมายนะครับนะทีนี้คำถามคือว่าพอเกิดเรื่องเนี่ยคนในหัดใหญ่เนี่ยเขาชี้ไปที่ใครก่อนถ้าดูให้ดีนะเขาไม่ได้ชี้ไปที่นายกคนแรกนะเขาชี้ไปที่นายกเทศมนตรีคนแรกนายกปั้นโดนชี้คนแรกเลยนะครับนะคนที่สองที่โดนชี้คือใครคือผู้ว่าสงขลาแล้วจากนั้นแล้วค่อยมารัฐมนตรีมหาดไทยก็คือนายกนั่นแหละนะครับก็ชี้เป็นขั้นเป็นตอนไปมาเป็นลำดับซึ่งทั้งผู้ว่าสงขลาแล้วนายกเทศมนตรีนายกแป้นเลี่ยงความรับผิดชอบไม่ได้นายกแป้นบอกมา4 เดือนไม่เกี่ยวมา4 เดือนหรือ3 เดือนก่อนคุณมาทำตำแหน่งคุณมีแผนมีอะไรรออยู่คุณต้องมีหัวอะไรอยู่ในใจอยู่แล้วในการแก้ไขปัญหาต้องพร้อมรับสถานะภาวะฉุกเฉินแม้เป็นวันแรกแล้วเจอปัญหาก็ต้องรับภาวะฉุกเฉินให้ได้เช่นเดียวคนเป็นผู้ว่าก่อนพอจะมาเป็นผู้ว่าสงขลาคุณต้องพร้อมแล้วเพราะว่าผู้นำความพร้อมในการเป็นผู้ว่าในการแก้ไขปัญหาอย่าลืมว่าเขาไม่ใช่ผู้ว่าจังหวัดแรกนะเขาเป็นมา 2-3 จังหวัดแล้ว2 จังหวัดแล้วมั้งก่อนจะย้ายมาใหม่ๆเลยฉะนั้นเพราะว่าเขาเป็นความเป็นแค่การระดับสูงนักปกครองระดับสูงเนี่ยมันต้องมีแล้วฉะนั้นอย่าไปบอกว่าผมเพิ่งมาได้ไม่นานไม่ใช่อันนี้แม้ว่าผู้ว่าไม่ได้พูดคำนี้ไม่ได้ยินคำผู้ว่าพูดฉะนั้นแต่แน่นอน2 คนนี้ก็รับไปก่อนเลยแต่การขอโทษอาจารย์สุวิชานิดเดียวสั้นๆการขอโทษมันทำให้สังคมมองอีกมิติหนึ่งเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมก็คือซอฟลงมันซอฟลงมันสะท้อนกับโพลด้วยใช่ไหมฮะมีบ้างไหมยังไม่มีเพราะว่าเขามาพูดเอาทีหลังพูดหลังจากที่โพลผมเสร็จไปเรียบร้อยแล้วแต่ก็ต้องดูรอบถัดไปในถัดไปเดี๋ยวเรื่องของโพลคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมกลับมาในช่วงหน้าจะมาวิเคราะห์กันนิดนึงเพราะว่าไปถามคนภาคใต้ในช่วงเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วเนาะ18-24บอกว่า32.25ระบุว่ายังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีตัวเลขนี้มันสูงนะฮะแล้วมันบ่งบอกอะไรได้บ้างเดี๋ยววิเคราะห์กันเพิ่มเติมส่วนคุณชาดาไทเศรษฐ์ครับวันนี้พูดแบบชัดเจนนะฮะนายกแป้นทำให้ดีทำให้ครบจบแล้วคุณลาออกไปเลยสิ่งเหล่านี้ควรจะต้องเป็นท่านนายกรัฐมนตรีพูดหรือเปล่าทำไมกลายเป็นคุณชาดาไทเศรษฐ์เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์ต่อครับสักครู่เดียวครับคุณมีอาการแสบท้องอาหารไม่ย่อยเพราะกรดไหลย้อนต้องวันเกิดออกฤทธิ์2 กลไกช่วยลดกรดในกระเพาะป้องกันกรดไหลย้อนกรดไหลย้อนวันไหนต้องวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนและลดกรดในกระเพาะอาหารชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาพูดคุยกันต่อนะครับถกไม่เถียงครับยังอยู่กับอาจารย์บรรวิชิตและอาจารย์สุวิชานะคุณผู้ชมก่อนที่จะไปโพลของอาจารย์สุวิชานะฮะนิดาโพลนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาประเด็นของคุณชาดาไทยเศรษฐ์กันนิดนึงนะฮะในเรื่องของการรับผิดชอบนะคุณชาดาไทยเศรษฐ์พูดอะไรวันนี้นะฮะรู้สึกพูดตอนพูดนะนายกแป้นอยู่ด้วยนะฮะฟังครับที่ผมบอกท่านนายกแป้นผมบอกทำให้จบทำให้เจ็บแล้วลาออกไปเลยขอโทษประชาชนแล้วลาออกไปนะครับแล้วมีคนที่ต้องลาออกตามผู้ว่าได้ฟังนายกแป้นไปด้วยวันนี้คุณไม่มีจิตวิญญาณครับศูนย์ดูแลโอเคนั่นศูนย์แต่คนที่อยู่ในบ้านประกาศ 100% วันนี้เขาอยู่หลังคาแล้วประกาศทำไมผมถามว่าแล้วไม่มีความพยายามที่จะเข้าไปช่วยมันถือว่ารัฐล้มเหลวกลไกของรัฐล้มเหลวหมดเลยกลับมา สิ่งที่ท่านชาดาพูดแล้วมันคือว่ารัฐล้มเหลวอาจารย์สุวิชาอาจารย์บรรวิชิตรัฐล้มเหลวคือความหมายคือกำลังจะบอกว่ารัฐบาลล้มเหลวหรือเปล่าฮะผมสงสัยในประเด็นนี้ก่อนแต่ท่านพูดชัดเจนนะว่าให้นายกแป้นทำให้เสร็จทำให้จบแล้วก็ลาออกไปซะคือรัฐล้มเหลวถ้าแปลภาษาอังกฤษมัน fail state นะบ้านเมืองเป็นเข้าใจไม่มีคือมีแปรปล้นอะไรอย่างนั้นอ่ะคือประมาณอย่างนั้นไม่มีหลักไม่มีอำนาจแต่ปกครองไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็อาจจะใช้คำไม่ถูกแต่ท่านนั่งพูดท่านอนุทินอยู่ด้วยนะฮะแล้วยังมีเนี่ยท่านนายกแป้นอยู่ข้างหลังนี่อาจารย์ดูนี่นายกแป้นยืนอยู่แต่พออนุมานได้คือการเรียกร้องความรับผิดชอบเพราะอันนึงต้องยอมรับว่าพี่น้องประชาชนชาวหาดใหญ่เกิดผมไม่อยากเชื่อว่าท่านพี่น้องเหล่านั้นเขาชะล่าใจ
เขาเชื่อมั่นในข้อมูลของท้องถิ่น ผมดูในเพจแพลตฟอร์มหลายๆช่องเนี่ยบอกว่าที่มาที่ไปไม่ใช่ว่าเขาไม่อพยพเพราะเขามั่นใจว่าท้องถิ่นเนี่ยรับประกันว่าเขาดูแลได้มวลน้ำที่เขาบอกเอาอยู่ได้และที่ก็จะบอกว่าถ้าความบกพร่องของตัวนายกแป้นก็คือขาดโฟร์ไซต์คือการคาดการณ์ว่ามันจะมีผลกระทบตามมา1 2 3 4ไม่ได้มองมิติแค่มองเฉพาะหน้าว่าอ๋อน้ำเท่านี้อยู่ได้คนที่เขาดูเขาก็เสพข้อมูลก็พอแล้วเพียงพอแล้วนะ อยู่ ก็อยู่ ไม่เป็นไร เอา เอาอยู่ แล้วมันมาตอนกลางคืนต่อให้บอกล่วงหน้านะเก็บของไม่ทันน่ะแล้วพวกที่ร้านรวงที่มีลูกจ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พักผ่อนกันหมดแล้ว2อพยพไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือก็ไม่แฟร์ที่จะไปตำหนิประชาชนตรงนั้น เพราะคุณอย่าลืมด้วยพื้นที่หาดใหญ่ ผู้พักอาศัยผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุเข้าเคลื่อนย้ายลำบากหาดใหญ่เนี่ยเป็นจังหวัดเป็นอำเภอที่มีโรงพยาบาลขนาดใหญ่ถึง2 โรงมีโรงพยาบาลเอกชนดีๆอีก 3-4 โรงเนี่ยฟังดูระบบสาธารณสุขครอบคลุมแต่มันหมายความว่าอะไรคนสุขภาพไม่ค่อยดีคนป่วยเยอะดังนั้นการเคลื่อนหรือการอพยพจะไปจุดใดจุดหนึ่งเนี่ยแล้วอพยพไปไหนแผนน่ะใช่ไหมคือบอกว่าเราก็มีศูนย์พึ่งพิงศูนย์อพยพอะไรต่างๆเนี่ยชาวบ้านบอกอพยพก็ได้แต่จะให้ไปไหนไปอย่างไรนะมีคนนอนติดเตียงมีวีลแชร์เนี่ยจะทำยังไงผู้อย่างนี้ก็ไม่ค่อยเป็นธรรมเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคือมันก็เป็นอะไรเป็นข้อการแก้ตัวของผู้ที่รับผิดชอบอันนี้ต้องตำหนิกันนะจะโทษประชาชนนี้ไม่ได้เลยก็ต้องยอมรับว่าถ้าเตือนประชาชนให้รู้แต่ล่วงหน้าเนี่ยแล้วประชาชนเขารู้ต่อให้มันมีความเสียหายเกิดขึ้นเขาพอจะรับปรับสภาพจิตใจได้นั้นก่อนที่ไปที่อาจารย์สุวิชาแล้วอาจารย์วิชิตคิดว่านายกแป้นต้องลาออกไหมคือเอาจริงๆนะผมไม่เคยคาดหวังด้วยสปิริตของนักการเมืองทุกระดับของบ้านเราแต่โอเคคาดหวังขึ้นอีกเรื่องหนึ่งแต่เขาควรลาออกไหมฮะต้องลาออกครับอาจารย์สุวิชาผมไม่แน่ใจว่าภาพเมื่อสักครู่นี้มันมีนัยทางการเมืองอะไรหรือเปล่านะอาจารย์สุวิชาเพราะว่านายกแป้นก็เข้าใจว่าน่าจะอยู่ในกลุ่มกวนของพรรคกล้าทำหรือเปล่าในพื้นที่ถูกต้องไหมฮะก็ไม่ทราบเหมือนกันอาจารย์นะครับนะเพราะว่าตอนข่าวบางทีก็บอกเป็นคนของคุณอนุทินมาก่อนเป็นคนของพรรคกล้าทำล่าสุดมีข่าวอะไรไม่รู้คือผมดูแล้วงี้เอางี้1นายกแป้นโอเคก็สมควรโดนลาออกสมควรโดนตำหนิอันนี้คงปฏิเสธไม่ได้ในข้อนี้แต่การที่คุณชาดามาพูดอย่างเงี้ยนะครับนะก็เหมือนก็เป็นการบอกกันต่อหน้าเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวเสร็จงานแล้วคุณไปได้แล้วซึ่งแน่นอนนายกแป้งเขาคงจะพูดเลยว่าผมพร้อมจะไปอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าคุณชาดาต้องการความมั่นใจว่าเสร็จแล้วคุณไปแน่ๆนะเรานี่เป็นต้นแต่ถ้ามองในทางการเมืองนะเนี่ยผมจะถามอาจารย์นะมิติทางการเมืองอาจารย์คิดว่ามีไหมตรงนี้หาแพะใหม่เดี๋ยวจะถามอาจารย์วิชิตด้วยนะฟังอาจารย์สุวิชาก่อนหาแพะใหม่ที่จบลงตรงนี้ไม่ต้องขยับไปอีก2 สเต็ปข้างหน้าไม่ต้องขยับไปที่ผู้ว่าไม่ต้องขยับไปที่รัฐมนตรีมหาดไทยเอาแพะตัวนี้บูชายันแล้วจบกันอาจารย์มองงี้เลยเป็นนัยยะลงมาปุ๊บมันดูเป็นนัยยะได้หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้คุณชาดาอาจจะเถียงคุณชาดาจะเถียงว่าไม่ใช่ผมแค่บอกว่านายกแป้นคุณต้องลาออกแต่ถ้าทางการเมืองนะครับมันมองได้ครับใช่เพราะอาจารย์ติดตามการมันมองได้ว่าเอาแพะตัวนี้ไปบูชาแล้วที่เหลือรอดหมดจบตามนี้อันนี้มุมมองของอาจารย์นะคือก็แล้วแต่ความคิดก็แล้วแต่ความคิดก็ดูตามสถานการณ์แล้วก็ตีความเอาได้ถ้าอยากจะตีความหรือถ้าตีความในทางบวกก็ไม่มีอะไรแค่คุณชาดาโมโหที่นายกแป้นไม่สามารถปกป้องเมืองได้อันสมควรไปอาจจะจบลงแค่ตรงนี้ก็ได้อาจจะไม่คิดอะไรต่อจากนี้ก็ได้แต่คำพูดนี้ควรจะออกมาจากปากนายกรัฐมนตรีหรือไม่ครับในฐานะที่ท่านก็เป็นถือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาเป็นหัวหน้าโดยตรงเพราะมหาไทยด้วยนะเพราะมหาไทยไงผมว่าในฐานะรัฐมนตรีมหาไทยนะเขาอาจจะไม่จำเป็นต้องบอกนะก็คือรัฐมนตรีมหาไทยมันมีอำนาจอยู่แล้วนะครับนะเพียงแต่ว่าการให้คุณชาดาพูดนี่ก็เหมือนกับว่าก็คือไม่ต้องทำเองยืมคุณชาดาทำจะพูดเองทำไมล่ะพูดเองให้มันมีประเด็นถ้านายกพูดเองคุณลาออกอะไรจะตามมารู้ไหมคนด่านายกคนจะด่านายกกลับมาว่าแล้วทำไมนายกไม่ลาออกใช่ไหมก็ไม่ต้องพูดแล้วก็ให้คุณชาดาพูดไปก็จบตามนั้นแต่ผมสนใจสิ่งที่อาจารย์สุวิชากระตุกให้เราคิดเนาะไม่ได้แปลว่าสิ่งที่อาจารย์พูดมันจะถูกหรือผิดนะเพียงแต่ว่าอาจารย์ตั้งข้อสังเกตอาจารย์วิชิตคิดยังไงครับว่าอันนี้อาจจะเป็นแบบจบที่คนเดียวเลยนายกแป้นจบเราไม่ต้องไปต่อนะไม่ต้องไปถึงผู้ว่าไม่ต้องไปถึงมหาดไทยคือ
เป็นไปได้ไหมฮะอาจารย์วิเคราะห์ไงมีส่วนถูกแต่ผมคิดต่างกับพี่สุวิชาว่าได้ครับผมคิดว่าในวิกฤตครั้งนี้ผู้คนที่รับชมข้อมูลหรือติดตามเนี่ยก็ใช้โอกาสเนี่ยคือหมายหัวคนผิดไว้เรียบร้อยแล้วจะเป็นใครก็แล้วแต่1 2 3 4ไม่สามารถเปลี่ยนความรู้สึกตรงนั้นได้คุณจะหมายหัวนายกหมายหัวนายอำเภอหมายหัวผู้กำกับหาดใหญ่หมายหัวนายกแม่นนายกอบจทุกคนเป็นไปได้ทั้งสิ้นนะครับหรือแม้กระทั่งแต่ว่าเพื่อสร้างชุดข่าวสบายแก้ตัวพรรคฝ่ายค้านสมัยตอนนู้นตอนนี้ทำไมพูดเก่งจังทุกคนก็จะมีคำอธิบายให้ตัวเองนะครับดังนั้นคือสัดส่วนออกมาตรงนี้ก็อยู่ที่ว่าน้ำหนักลงไปที่ใครมากที่สุดคนนั้นก็จะรับไปเยอะที่สุดเท่านั้นเองแล้วอาจารย์คิดว่าในสถานการณ์นี้คนที่ควรจะต้องรับเยอะที่สุดคือใครอันนี้ผมขอค้างไว้นะครับคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อแล้วเดี๋ยวจะได้ถึงโพลของอาจารย์สุวิชาสักทีนะฮะขออภัยนะฮะต้องพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวครับผมไม่เถียงครับสนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric ยาท่าน้ำขาวหารคู่49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตกลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมอยู่กับอาจารย์สุวิชาและอาจารย์บรรพชิตนะครับเดี๋ยวจบกันต่ออาจารย์บรรพชิตที่บอกว่ามันต้องมีคนรับผิดชอบตามลำดับขั้นใช่ไหมฮะหนักสุดใครต้องรับผิดชอบแล้วกลางแล้วก็รับผิดชอบแบบเบาสุดคนแรกเลยฮะที่รับผิดชอบหนักที่สุดก็นายกแม่นนะครับนายกเทศมนตรีชัดเจนเพราะนั่นเป็นคืออะไรแนวหน้าโอเคคนแรกเลยเพราะว่าทำให้คนคาดการผิดประเมินผิดทุกอย่างชาวบ้านนะครับ2เมื่อเกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ยหน่วยงานแรกที่ต้องทำคือปภในความสับสนอะไรต่างๆที่ชาวบ้านกลสามมากที่สุดปภก็ขึ้นกับกระทรวงมหาดไทยก็คือนายรัฐมนตรีนะคนเดียวกันนะครับนั้นความรับผิดชอบมาส่วนตรงนี้ท่านใช้กลไกตรงนี้ที่ไม่สามารถใช้กลไกที่ท่านรับผิดชอบเนี่ย
ไปดำเนินการแก้ไขให้มันรวดเร็วได้นะครับอันนี้ท่านก็ต้องน้อมรับกับการถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วงอันนี้ปฏิเสธไม่ได้แล้วมีอีกไหมฮะท่านผู้ว่าทุกคนแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยแม้กระทั่งองค์ประกอบที่ตั้งเข้าไปเนี่ยอย่างท่านรองนายกธรรมนัสเนี่ยคือก็ไม่ควรจะไปสร้างพื้นที่ Impact อย่างเช่นการที่เรียกข้าราชการมาอบรมมาพูดคุยที่ได้พื้นที่ตรงเนี้ยนะครับในทางการเมืองว่าท่านทำงานแต่คนก็บอกเฮ้ยไม่ใช่ให้เจ้าหน้าที่ก็ทำไปท่านมีหน้าที่ไปขับกล่อมหรือไปรับฟังเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไปทุกร้อนไปโอบกอดชาวบ้านทำในสิ่งที่ท่านถนัดอย่างนั้นดีกว่าแต่อาจารย์ไม่ได้มองว่าท่านธรรมนัสลงนี้เพื่อที่จะทำแบบอย่าง hands on ก็คือได้เห็นกับตาได้ทำคือ hands on ไปฟังชาวบ้านด่าดีที่สุดนะไม่ต้องไปแย่งงานเทศกิจอะไรเงี้ยไปใช้โทรโขงไปเก็บเครื่องขยะศักดิ์ศรีรองนายกก็ควรทำในเรื่องแผนเรื่องนโยบายไปปลอบใจชาวบ้านเรื่องพวกนี้มันสอนกันไม่ได้ครับมันเป็นเรื่องสกิลของแต่ละคนโอเคตามระดับขั้นประมาณนี้นะครับอาจารย์สุวิชาเดี๋ยวพูดถึงเรื่องของโพลนิดนึงนะตัดภาพกลับมาที่โพลนี่ผมสนใจนิดนึงนะฮะอาจารย์โพลวันที่ 18-24 พฤศจิกายนที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับทางนิดาโพลเนี่ยไปถามประชาชนใช่ไหมฮะกลุ่มตัวอย่างบอกว่าถามถึงบุคคลที่คนใต้จะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีในวันที่ทำสำรวจนะครับระหว่างวันที่ 18-24 พฤศจิกายนพบว่าอันดับ1ร้อยละ 32.25 ร้อยละ 32.25 ระบุว่ายังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้อันดับที่2ร้อยละ 25.65 ระบุว่าเป็นคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะพรรคประชาธิปัตย์อันดับ 35.4% ระบุว่าเป็นคุณอนุทินชาญวีรกูลนี่ฮะคุณผู้ชมครับอันนี้คือนิดาโพลที่ถามคนภาคใต้อาจารย์มันบ่งบอกแล้วมัน 32.25 คือยังมึงหาคนที่เหมาะสมไม่ได้นี่มันเยอะมากเลยนะอาจารย์มันเป็นเทรนด์ของประเทศไปแล้วทุกภาคขึ้นอันดับ3หมดเลย30ขึ้นทั้งนั้นเลยหนักสุดถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นภาคตะวันออกประมาณ 39%ที่ยังหาคนเหมาะสมไม่ได้ถูกต้องบ้านเรากำลังมีปัญหาเรื่องของการหานายกที่เหมาะสมเพราะกับกลายว่าที่ยืนกันหน้าสลอนเนี่ยคนไทย1 ใน 3บอกว่าไม่เอาแต่ส่วนที่เหลือ2 ใน 3ก็กระจายกันไปนะครับฉะนั้นถ้าออกมาแบบนี้เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะรอเผื่อมีใครหน้าใหม่ๆที่ดูดีกว่านี้หรือเมื่อถึงสุดท้ายแล้วหน้าใหม่ก็ไม่ได้เรื่องไอ้บางพรรคเสนอมาหน้าเก่าๆก็ไม่เอาสุดท้ายทำไงถ้าไม่มีทางเลือกเขาก็ต้องย้อนกลับไปเลือกที่มีอยู่นี่ใช่ไหมครับคือตอนนี้บอกไม่ชอบใครสักคนแต่พอถึงเวลาถ้าไม่มีใครที่น่าสนใจก็ต้องกลับไปเลือกเอาใครสักคนมาแล้วอย่างกรณีของคุณอนุทินนะครับที่ตอนนี้มาเป็นอันดับ3เนาะอันดับ300ละ 15.4 เป็นคุณอนุทินชาญวีรกูลเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้จะกระทบเขาไหมเอางี้ตอนผมเก็บเนี่ยเริ่มเก็บวันแรกวันที่18เนี่ยนะครับเป็นวันที่กรมอุตุบอกว่าเฮ้ยฝนจะมานะจากนั้น19เนี่ยฝนเริ่มตกหนัก20น้ำท่วมหลายพื้นที่แล้วนะ21เป็นวันศุกร์น้ำเขาบอกว่าน้ำฝนสูงสุดในประวัติศาสตร์อะไรนะฝน300 ปีผมขอพูดนิดนึงฝน300 ปีฝน1,000 ปีผมถามนิดนึงไอ้300 ปีกับ1,000 ปีแล้วใครเป็นคนเขียนสถิติไม่แน่ใจรู้ได้ไงว่า300 ปีเคยมีฝนแบบนี้ไม่รู้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าเขาเอาข้อมูลจากตรงไหนแค่บอกว่าเป็นฝนตั้งแต่เคยทำสถิติมามันหนักสุดแค่นี้ก็พอนี่พอวันศุกร์21ผมหยุดการเก็บข้อมูลเพราะมันติดเสาร์อาทิตย์จากนั้นผมไปเก็บอีกทีวันที่24วันจันทร์ซึ่งตอนนั้นเนี่ยประกาศอพยพแล้วผลออกมาเนี่ยแน่นอนมันยังไม่ใช่ช่วงของดราม่าที่จะมีคนมาว่ารัฐบาลเยอะแยะแต่มันเห็นภาพชัดเจนอะไรคุณผู้ชมเห็นภาพชัดเจนผมขออนุญาตอาจารย์นะฮะเดี๋ยวเราไปต่อกันในออนไลน์นะครับใน YouTube เทโรดิจิทัลนะครับ Facebook ถกไม่เถียง Facebook CS7 HD News เดี๋ยวไปฟังต่อนะฮะว่าที่อาจารย์เก็บข้อมูลแล้วมันเริ่มเห็นภาพชัดเจนในช่วงของการทำโพลเนี่ยภาพชัดเจนนั้นคืออะไรรวมถึงอาจารย์วันวิชิตประเด็นน่าสนใจการเมืองเสมแมวไปอยู่กับไทยสร้างไทยกับคุณหญิงสุดารัตน์แล้วนะครับเดี๋ยวพูดกันเต็มๆในออนไลน์ติดตามให้ได้นะครับสำหรับทีวีลาไปก่อนครับขอบคุณอาจารย์ครับสวัสดีครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับ
นะครับถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันเข้ามานะฮะช่วยกดแชร์ก็คอมเมนต์เข้ามากันหน่อยนะครับยังอยู่กับ2ท่านนะครับอาจารย์บรรวิชิตบุญโปร่งแล้วก็อาจารย์สุวิชาเป้าอารีนะครับอย่างนี้คุณผู้ชมครับอาจารย์บรรวิชิตก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วอาจารย์สุวิชาด้วยนะครับอาจารย์บรรวิชิตเราก็วิเคราะห์ทางการเมืองหลายครั้งนะฮะอย่างตรงไปตรงมานะฮะอะไรที่คิดว่าท่านคิดว่าถูกต้องก็ถูกต้องก็วิเคราะห์กันไปไม่ได้เลือกข้างอะไรใดทั้งสิ้นนะครับส่วนมากพอเวลาตำหนิอาจารย์ก็ตำหนิแบบตรงๆในหลายประเด็นนะครับส่วนอาจารย์สุวิชาแน่นอนอาจารย์อยู่กับโพลนิด้าโพลก็จะเก็บความคิดเห็นของประชาชนในหลายๆภาคหลายๆพื้นที่กับประเด็นการเมืองซะส่วนใหญ่นั้นนิด้าโพลออกมาแล้วก็ค่อนข้างมีความแม่นยำในส่วนนิด้าโพลนี่คุณผู้ชมหลายท่านก็ติดตามการเมืองก็จะรู้นะครับแล้วก็อาจารย์ได้เก็บข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของบุคคลที่คนภาคใต้จะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีในช่วงเวลาวันที่ 18 ถึง 24 พฤศจิกายนซึ่งมันคาบเกี่ยวกับช่วงเวลาที่ฝนมันกำลังเข้ามาแล้วน้ำกำลังจะท่วมใช่ไหมฮะในวันที่ 21 22 พฤศจิกายนท้ายๆแล้วซึ่งอาจารย์ไปเห็นบางอย่างตัวเลขบางอย่างที่น่าสนใจซึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะได้วิเคราะห์กันเพิ่มเติมแต่อยากให้คุณผู้ชมนะฮะช่วยกันโหวตหน่อยครับเราถามคุณผู้ชมแบบตรงไปตรงมาเลยถามว่าจากกรณีน้ำท่วมก็คือน้ำท่วมหาดใหญ่นี่แหละน้ำท่วมภาคใต้ทั้งหมดนี่แหละครับหลายจังหวัดไม่ใช่แค่เราอย่าไปพูดถึงสงขลาอย่างเดียวนะจังหวัดเดียวมันมีอีกหลายจังหวัดที่โดนนะประมาณ9จังหวัดนะรวมๆกันแล้วเนี่ยครับเพราะฉะนั้นก็ต้องส่งกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องภาคใต้แต่เราถามท่านว่าคุณคิดว่ารัฐล้มเหลวจริงหรือไม่ไอ้คำว่าล้มเหลวเนี่ยต้องตีความก่อนนะฮะเราทำไมถึงใช้คำนี้เราใช้คำนี้ล้อมาจากที่คุณชาดาไทเศษพูดแต่ถ้ารัฐล้มเหลวจริงๆตามความหมายจริงๆคือ fail state fail state อาจารย์2ท่านก็อธิบายในช่วงของทีวีไปแล้วก็คือไม่สามารถที่จะบริหารจัดการอะไรได้เลยความหมายคือมีอำนาจในมือแต่คือไม่มีใครฟังแล้วอ่ะเหมือนบางประเทศที่มันเพิ่งเกิดขึ้นอย่างทิเบตอย่างนี้ไม่ใช่ทิเบตโทษทีเนปาลอย่างนี้เป็นต้นคือแบบมันรัฐล้มเหลวเราไม่ได้ล้มเหลวอย่างนั้นแต่ความหมายคือล้มบกพร่องในการบริหารจัดงานแต่เราใช้คำนี้เพื่อล้อกับสิ่งที่คุณชาดาพูดคุณคิดว่ารัฐบาลบกพร่องในการบริหารจัดการหรือเปล่าผมใช้คำนี้จะได้ไม่ต้องสับสนนะครับจริงไม่จริงไม่แน่ใจโหวตกันเข้ามาหน่อยนะฮะผมอยากทราบว่าคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรขออภัยที่พิธีกรพูดมากนะครับเพราะพิธีกรต้องพูดนะครับพิธีกรไม่พูด รายการคงดำเนินการต่ำไม่ได้นะขอบคุณที่คอมเมนต์เข้ามาจะพยายามพูดน้อยๆนะครับ อาจารย์ผมไม่พูดละอาจารย์ต่อเลย อาจารย์สุวิชาโพลของอาจารย์ครับที่อาจารย์บอกว่าไปเจอตัวเลขที่น่าสนใจใช่ไหมฮะในช่วงวันที่ 21 พฤศจิกายนแล้วก็เข้ามา21แล้วก็มาต่อ24อาจารย์ช่วยขยายเพิ่มเติมว่าสิ่งที่อาจารย์เจอคืออะไรครับ21วันศุกร์จากนั้นเสาร์อาทิตย์เราไม่เก็บข้อมูลออฟฟิศปิดนะครับนะช่วงเสาร์อาทิตย์น้ำก็มาเยอะมากมาวันจันทร์24เนี่ยก็มีการประกาศอพยพเริ่มหนักแล้วแต่ยังไม่ใช่วันที่มีดราม่าอะไรเยอะแยะนะครับแต่ว่าเริ่มไม่ไหวแล้วเพราะว่าวันที่23เนี่ยนายกก็ไปลงพื้นที่เนาะแล้วก็24ก็คนเริ่มประกาศอพยพแล้วนะครับจากนั้นเราก็24เราก็ปิดการเก็บข้อมูลผมก็เลยเอาคะแนนมาดูเปรียบเทียบระหว่างวันที่21วันศุกร์กับวันที่24วันศุกร์เก็บเสร็จคะแนนเป็นยังไง24เก็บเสร็จคะแนนเป็นยังไงเปลี่ยนแปลงไหมแตกต่างไหมโดยทั่วไปแล้วเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเราเก็บเรายังขาดอยู่ประมาณ300จาก 2,000 เนี่ยเราขาดประมาณ300กว่า300 กว่าปกติคะแนนเนี่ยมันจะไม่ค่อยเปลี่ยนละมันจะค่อยคงที่แต่เปลี่ยนแค่แบบทศนิยมเล็กๆน้อยๆนอกจากมีอะไรใหญ่ๆตูมขึ้นมาซึ่งมันไม่ค่อยเกิดขึ้นแล้วในเดียวกันกลุ่มคนที่เราเก็บขาดเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นคนรุ่นใหม่18 ถึง 35ที่ว่ายังขาดอยู่เราก็ต้องเก็บกลุ่มนี้เพิ่มเติมแต่กลุ่ม60ขึ้นที่ยังขาดอยู่ก็ต้องเก็บเพิ่มเติมที่เหลือเนี่ยก็โอเคก็คือพอละนะครับทีนี้พอผมไปดูคะแนนค้นพบอย่างหนึ่งคนที่บอกว่าไม่เลือกใครเป็นนายกรัฐมนตรีเลยมันพุ่งจาก30เป็น32คือขึ้นมา 1.84 อันที่1ถือว่าเยอะไหมอันที่1ก็ถือว่าเยอะมากมีนัยยะสำหรับ300หน่วยตัวอย่างเนี่ย300กว่าหน่วยตัวอย่างเนี่ยนะครับนะที่สำคัญครับโอเคคุณอภิสิทธิ์กับคุณเท้งอาจจะเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยไม่มากหลักทศนิยม0กว่าจุดกว่านิดๆแต่คุณอนุทินครับคะแนนเมื่อวันที่21เนี่ยมันอยู่ที่ 16%แน่นอนรุ่นเด็กๆอาจจะไม่โหวตให้คุณอนุทินแต่มันคงต้องมีหลุดมาบ้างนะครับนะรุ่นผู้ใหญ่ก็น่าจะโหวตให้คุณอนุทินบ้างแต่กลับกลายเป็นว่าจากวันที่21ที่คุณอนุทินมี 16.62% มันเหลือ 15.40% ในวันที่24คือหล่นลงไป 1.22 ช่วงเวลาเพียงแค่เว้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็เก็บต่อ
มันเห็นภาพชัดเจนว่านี่ขนาดวันแรกนะครับขนาดแค่24นะยังลง1กว่าคิดดูภาพถ้าผมเก็บต่อ25 26 27 28ช่วงร้อนแรงเลยนะ ช่วงฮอตเลยช่วงคอมเมนต์ปี๊ดทะลุเลยอ่ะคำถามคือจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ผมเชื่อนะครับว่าน่าจะลงอีกประมาณ 2-3% นะครับในของคุณอนุทิน แต่แน่นอนนั่นก็ไม่ได้เพราะว่าลงแล้วมันจะไม่ขึ้นเนาะก็อย่างที่บอกตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กระบวนการเยียวยาฟื้นฟูช่วยเหลือทั้งหลายถ้าทำได้ดี มันก็อาจจะตีกลับมาได้แต่การกลับตีกลับมาเนี่ยผมขอให้นิดหนึ่งคือมันคงไม่สามารถตีกลับมาแบบทั้งหมดหรอกมันจะมีคนที่โกรธจนปรี๊ดเนี่ยไม่กลับมาแล้วชีวิตนี้มันต้องมีอยู่บ้างนะครับแต่ทั้งนั้นก็โอเคก็คงอาจจะต้องไปเอาคะแนนจากตรงอื่นแทน เช่นไอ้คนละครึ่งพัสหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ตามมาแต่เอาเป็นว่าถามว่ามีคนถามว่ามีผลไหมผมตอบได้คำเดียวครับมีผลที่ขนาดผมยังไม่เก็บต่อยังลงไป1%กว่า%เลยและมีผลอันนี้มีผลโดยตรงต่อตัวคุณอนุทินมากกว่าตัวพรรคเพราะพรรคลงมาไม่ถึง 1% จาก2วันนี้แต่พุ่งไปที่คุณอนุทินเต็มที่เลยพุ่งเป้าไปที่นายกอะเนาะใช่ครับแล้วรัฐมนตรีมหาดไทยครับผมคือคนเดียวกันครับผมมีนัยสำคัญอาจารย์เก็บอีกรอบหนึ่งเมื่อไหร่นะจะมีผลอีกเมื่อไหร่นะที่เดี๋ยวเราจะมีการเก็บคะแนนนิยมทางการเมืองรายไตรมาสครั้งที่4ทับ68ครั้งสุดท้ายของปีนี้ละเราจะเริ่มเก็บวันที่8ธันวาแล้วจะออกผลวันที่14ธันวาซึ่งนั้นเก็บทั้งประเทศรวมทั้งภาคใต้ด้วยแล้วเดี๋ยวตอนถอดข้อมูลภาคใต้มาดูเดี๋ยวจะเห็นเองว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะอันนี้ที่เราพูดคุยกันอยู่คุณผู้ชมครับย้ำอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือภาคใต้อันนี้ภาคใต้ล้วนๆไม่มีภาคอื่นเลยภาคใต้ล้วนๆเลยครับอาจารย์วันวิชิตจะเสริมจะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข้อมูลนี้ไหมน่าสนใจนะสิ่งที่อาจารย์สุวิชาพูดแล้วมันเห็นอะไรบางอย่างนะว่าประชาชนเขาก็ตามการเมืองตามข่าวสารแล้วก็มันก็สะท้อนออกมาจากโพลนะคือเอางี้ฮะคนหาเช้ากินข้ามเนี่ยสนใจการเมืองมีความรู้ติดตามการเมืองมากขึ้นแต่โอเคเรื่องรสนิยมการเมืองอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เคารพกันได้แต่ว่าหมายถึงว่ามันเป็นเรื่องปากท้องเรื่องชีวิตเขาเนี่ยผมตั้งข้อสังเกตอย่างนี้คุณทินว่าหลายๆภาคที่ตัวเลขที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญว่ายังไม่สามารถหาบุคคลที่เหมาะสมหรือแม้กระทั่งพรรคการเมืองที่ชอบได้อย่างเงี้ยผมได้คำตอบอย่างนี้จากการพูดคุยหลายๆคนนะไม่ได้ทำโพลนะอันนี้อัดเป็นการวิเคราะห์ส่วนตัวก็ได้คำตอบว่าเพราะซึ่งสิ่งที่อาจารย์ได้คำตอบจะแตกต่างจากที่อาจารย์สุวิชาอธิบายว่าอาจจะเป็นเพราะตอนนี้มันไม่มีใครเหมาะสมแล้วก็ไม่รู้อาจจะเบื่อเลือกอันนี้เบื่อส่วนหนึ่งแต่อะไรรู้ไหมคุณทินผมขออนุญาตแล้วก็เชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นคุณผู้ชมฟังนะเชิญฮะคือเพราะทุกพรรคการเมืองหรือหลายพรรคการเมืองมีนักการเมืองสีเทาเดินเข้าพรรคมากเกินไปหมายถึงว่าอ้าวไอ้นี่มันเทานะทำไมไม่จัดการพรรคนี้ก็เทานะทำไมไม่จัดการคือเทามากเทาน้อยมันก็จะเหลืออารมณ์บุคคลนะมันก็เลยคนตั้งคำถามเรื่องภาวะผู้นำทำไมไม่จัดการมีคนอย่างเงี้ยมาปนเปื้อนมาแปลกปลอมในพรรคเนี่ยนะทำไมรับคนอย่างนี้เข้ามาเอาละนักการเมืองอาจจะมองเรื่องยุทธศาสตร์เรื่องตัวเลขคณิตศาสตร์แต่พอคนที่เขาเสพข้อมูลบอกเฮ้ยภาพลักษณ์ไอ้พวกแล้วตกลงเราเหลือใครให้เลือกบ้างได้ไหมเนี่ยนะเทามากเทาน้อยอีกเรื่องหนึ่งนะคุณทินนะเทาเนี่ยมันก็มีหลายรูปแบบไม่เดี๋ยวจะคิดว่าเป็นเทาสแกมเมอร์อย่างเดียวก็เทาในเรื่องพฤติกรรมอย่างอื่นอิทธิพลข่มเหงอะไรต่างๆเข้ามานะครับไม่เรียนหนังสือแต่ว่ามาจากครอบครัวที่มีอิทธิพลอะไรเงี้ยคนชาวบ้านเขารู้น่าคิดอย่างเงี้ยเขาบอกเฮ้ยมันน่าเลือกซะที่ไหนแล้วเราก็ดูพวกบ้านใหญ่ในท้องถิ่นเนี่ยใช่ไหมขับรถหรูไปชนชาวบ้านเงี้ยใช่ไหมฮะแล้วคนอย่างนี้มาอาสารับใช้การเมืองแล้วผูกติดกับการเมืองระดับชาติไปด้วยท้องถิ่นไประดับชาติคนมันก็รู้สึกว่ามันก็เกิดความรู้สึกว่าหดหู่อ่ะนั้นตัวเลขตัวเนี้ยโอกาสที่หลังๆผมก็เชื่อว่าการเลือกตั้งที่คนจะโหวตโนไปโหวตโนเนี่ยไปใช้สิทธิ์ไปรักษาสิทธิ์จะมีตัวเลขเพิ่มขึ้นนะครับจนกว่าจะพรรคการเมืองจะเคารพความเห็นว่าแบบรักษาว่าเหมือนการจะคัดใครสักคนเนี่ยต้องหยั่งเสียงนะฮะของความรู้สึกของประชาชนไม่ได้หยั่งเสียงบ้านใหญ่นะบ้านใหญ่ปรับตัวไม่ได้ก็มีเยอะแต่ถ้าบ้านใหญ่รู้สึกว่าต้องถอยละเอาคนในเครือข่ายในตระกูลที่มีภาพลักษณ์มีอะไรต้นทุนที่ว่าใช้ได้ออกมาให้สร้างตัวเองเป็นทางเลือกอย่างเงี้ยการเมืองอย่างนี้จะไปต่อได้เพราะสีเทามันเยอะนะอันนี้จริงๆจะมากจะน้อยนี่อีกเรื่องหนึ่งชี้หน้าดิพรรคนี้พรรคไหนเทามากเทาน้อยหรือไม่มีเทาเลยตอบให้ชื่นใจหน่อยเนี่ยผมคิดว่าตัวเลขตัวเนี้ยมันมา
นะครับมันไม่ได้แบบผมว่าตัวเลขที่เพิ่มขึ้นเนี่ยด้วยเหตุผลที่ผมได้พูดคุยเว้ยนะแล้วมันก็เลยเจอบททดสอบของผู้นำทางการเมืองว่าถ้าเกิดกรณีลูกพรรคตัวเองเนี่ยมีพฤติกรรมอย่างเงี้ยจะดำเนินการอย่างไร นี่คือคำถามหลักที่ประชาชนตั้งคำถาม อาจารย์สุวิชาสิ่งที่อาจารย์วรวิชิตวิเคราะห์นี่มันน่าคิดเหมือนกันนะฮะเพราะว่าอย่างนี้ฮะเพราะผมทำตั้งแต่เรื่องของกัมพูชาคือเราติดตามการเมืองมาหลายเดือนมากแล้วนะครับแล้วก็มีกรณีของนักการเมืองเองก็ดีนักอาจารย์นักวิชาการบางท่านก็บอกเองก็ดีว่าถ้าเราไม่ระวังเนี่ยอีกหน่อยมันจะกลายเป็นว่าทุนเทาจะเข้ามาอยู่ในการเมืองทั้งหมดความหมายคือทุนเทาจริงๆเราไม่เคยระวังอยู่แล้ว อาจารย์โอเคเราไม่เคยระวังแต่มันก็บ่งบอกอะไรในบางอย่างที่อาจารย์วรวิชิตพูดนะคือความหมายเขากำลังจะบอกว่าทุนเทามันจะแทรกเข้ามาไม่ใช่จะครับมันเข้ามาแล้วแทรกเข้ามาเลือกคนที่จะมาเป็นตัวแทนประชาชนแล้วเลือกเข้ามาก็คือมาจากทุนเทามันก็เลยจะกลายเป็นอะไรที่เทาๆทั้งหมดจริงๆกระโดดลงมาสู่การเมืองมันก็เทาอยู่แล้วเนาะแต่ว่าขึ้นอยู่เทาอ่อนเทาเข้มนะเพราะกระโดดไปทางการเมืองเนี่ยในไม่ได้พูดถึงไอ้เทาที่แบบผิดกฎหมายนะแต่กระโดดมาทางการเมืองมันเป็นเรื่องผลประโยชน์และอำนาจอ่ะยังไงมันก็เริ่มเทาแล้วแหละกระโดดเข้ามานะครับนะแต่ถ้าพูดถึงทุนเทาที่มันแบบว่าผิดกฎหมายอะไรเงี้ยนะจริงๆขบวนการการคัดสรรของเราเนี่ยเราก็ไม่เคยมีการคัดแยกกันจริงจังมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วนะครับทุกพรรคมันก็น่าจะคือกันนะครับไม่ว่าพรรคไหนจะเป็นอย่างไรมันก็ต้องมีผสมปนเปกันมาบ้างขึ้นอยู่กับว่าเราให้อำนาจคนเหล่านั้นแค่ไหนหรือเขามีโอกาสถืออำนาจแค่ไหนถ้าเขาเทาไม่รู้ตอนแรกก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ารู้ตอนหลังต้องทำยังไงอันนี้เป็นอีกคำถามหนึ่งนะครับนะแต่ถ้าว่าให้สืบดูทุกคนก่อนลงสมัครโอ้โหไม่ต้องทำมาหากินกันแล้วนะมันใช้เวลานานมากกว่าจะหาได้ว่าใครเทาใครไม่เทานะครับมันไม่ใช่แบบเจาะเลือดนะเจาะปุ๊บไอ้ที่มีเครื่องเจาะรูด15 วินาทีก็รู้ว่าหมู่อะไรอ่ะมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับฉะนั้นเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยก็สื่อมวลชนทุกคนก็มีหน้าที่ในการสื่อประวัติแล้วก็ดูว่าคนไหนเป็นไงเทาจริงเทาไม่จริงเทาแค่ไหนเทาออนไลน์เทาทุกคนเทาแบบไหนก็ไปดูมาจากนั้นก็หาทางจัดการเอานะครับอาจารย์พรรคเพื่อไทยนิดหนึ่งฮะจากโพลต่างๆอาจารย์ในมุมของพรรคเพื่อไทยมันมีตัวเลขสะท้อนอะไรบ้างไหมฮะจากวิกฤตการณ์ตรงนั้นจนถึงมาวันนี้แล้วมันมีโอกาสไหมที่พรรคเพื่อไทยในวิกฤตเนี้ยที่คุณอนุทินกำลังเจออยู่เนี่ยพรรคเพื่อไทยมีโอกาสที่จะตีตื้นกลับมาจากพรรคเพื่อไทยเขาก็หวังนะคืออย่างนี้เราก็ต้องยอมแล้วว่าตอนนี้คุณอนุทินกับพรรคภูมิใจไทยกำลังเรียกว่าสะดุดน้ำท่วมนะครับนะทำให้คะแนนเนี่ยอาจจะหักหัวลงบ้างนะครับซึ่งพรรคเพื่อไทยก็คงจะมองว่าเป็นโอกาสที่จะโจมตีตอนนี้แล้วแม้กระทั่งโอกาสในการยื่นอภิปรายหรือแม้กระทั่งทำเลือกตั้งตอนนี้ก็คงหวังว่าคะแนนของพรรคภูมิใจไทยที่ลงเนี่ยอาจจะได้พรรคเพื่อไทยเนี่ยได้ประโยชน์ใช่ไหมครับเขาอาจจะคิดอย่างนั้นแต่ว่าถ้าคิดอีกมุมหนึ่งคนที่มีอำนาจรัฐอยู่ในมือยังไงก็ได้ประโยชน์มากกว่านะครับเช่นน้ำท่วมกำลังแย่เหมือนคะแนนจะลงแต่ถ้าสมมุติว่าการเยียวยานะครับซึ่งเนี่ยเดี๋ยววันนี้ประชุมครม.ไม่รู้มีผลอะไรบ้างยังไม่ได้อ่านเลยนะครับนะแล้วเดี๋ยวอังคารหน้ามีอีกเกิดมีข้อตกมีอะไรนะเงินเยียวยาสารพัดวิธีการเต็มที่อัดเข้าไปเต็มที่แล้วคิดดูอัดเข้าไปเต็มที่มันไม่เสร็จแค่อาทิตย์2 อาทิตย์นะสมมติประกาศยุบสภาระหว่างการเลือกตั้งก็อัดไปได้เรื่อยๆคือไม่อัดเพิ่มคือแต่อัดไปแล้วคนก็ทำไปแล้วนายกก็มีหน้าที่แค่ไปขันน็อตให้มันไวขึ้นไม่เอาตามระบบราชการขันน็อตให้มันไวขึ้นให้มันถูกต้องขึ้นให้มันลดความซับซ้อนมากขึ้นให้มันทั่วถึงมากขึ้นคะแนนมันก็มาฉะนั้นพรรคเพื่อไทยก็อาจจะต้องมองว่าเฮ้ยถ้างั้นถ้ายุบตอนนี้ก็ลำบากเหมือนกันนะก็ใช่ว่าจะดีแต่เป็นว่าพรรคเพื่อไทยก็คงจะมองจังหวะผมว่าพรรคเพื่อไทยตอนนี้สิ่งที่ควรทำอันแรกเลยคือหยุดเลือดไหลก่อนโอเคแหมพูดจะเห็นภาพเลยหยุดเลือดไหลก่อนไม่ต้องทำอะไรเลยหยุดเลือดไหลก่อนต้องการันตีได้ว่าไอ้ผ้าก๊อซที่แปะแผลเนี่ยมันจะเอาอยู่ไอ้คำว่าเอาอยู่กลายเป็นคำแสลงเลยนะอาจารย์ผ้าก๊อซเนี่ยอาจจะต้องหนานิดนึงนะผ้าก๊อซนะครับนะต้องแปะให้มันเอาอยู่ให้ได้อย่าให้เลือดไหลอันขั้นที่1ก่อนเลยหลังจากนั้นแล้วเมื่อสู่สนามเลือกตั้งใครชนะใครแพ้ค่อยว่ากันในอนาคตเพราะถ้าขืนปล่อยให้เลือดไหลเรื่อยๆมันดาวลงเรื่อย
อาจารย์คิดว่าพรรคเพื่อไทยจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจไหมฮะในวันนี้ โอเคมาถึงประเด็น เดี๋ยวผม นี้ จะได้ถามอาจารย์วันวิชิตทั้งหมดเหมือนกันนะคำถามคล้ายๆกันอาจารย์วิเคราะห์ในมุม โอเคผมว่าตอนแรกเขาคงวางแผนจะยื่นนะครับนะแต่เผอิญได้ข่าวว่าทางพรรคประชาชนก็ไปเจรจาบอกให้ยื่นหลังจากผ่านวาระ3ไปก่อนดีไหมพรรคทางพรรคเพื่อไทยตอนแรกก็ยึกยักเอาไงดี แต่ล่าสุดวันนี้คุณจตุรนต์ฉายแสงก็ออกมาพูดว่าควรจะต้องรอผ่านไปก่อนเรียบร้อยแล้วคงไปยุบเอาตอนนู้นเลยก็คือ3 มกราตามที่ตกลงไว้พูดง่ายๆคือคุณยงพยายามจะบอกว่าอย่าไปยื่นเลย ให้เป็นไปตามแผนแล้วกันแล้วรอไป31 มกราเลย ทุกอย่างจะได้ไปเป็นตามนั้น ซึ่งผมไม่มั่นใจว่าคุณจตุรงค์มาพูดเนี่ยถามคนในพรรคหรือยังนะครับเพราะแกชอบพูดอะไรทะลุกลางป้องออกมาเสมอนะครับนะทีนี้คำถามคือว่าแล้วพรรคภูมิใจไทยจะคิดยังไงมันต้องถามคนที่มีอำนาจยุบจะคิดยังไงนะครับสมมุติว่าถ้าจะรอวาระ3เสร็จสิ้นสีส้มบอกว่าให้รอวาระ3ก่อนแล้วเดี๋ยวเพื่อไทยทำอะไรก็ได้แปลว่าอะไรแปลว่าเรือถึงฝั่งจะถีบหัวเรือส่งใช่ไหมสีน้ำเงินต้องนั่งคิดแล้วเมื่อเรือถึงฝั่งสีส้มกระโดดลงจากเรือสีน้ำเงินจะไม่ได้ลงเรือถีบหัวเรือออกไปเลยถามว่าสีน้ำเงินจะยอมไหมถึงสถานการณ์แบบนั้นผมเชื่อว่าผู้นำจิตวิญญาณที่อยู่แถวสนามฟุตบอลเนี่ยชอบใส่กางเกงขาสั้นน่าจะเข้าใจเหมือนกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นถ้าถึงจุดนั้นแล้วเนี่ยเขาถีบหัวเรือส่งแน่2ถ้าถึงจุดที่เรียกว่าวาระ3รัฐธรรมนูญเกิดสวไม่ให้ล่ะไม่ผ่านใครโดนด่าแน่นอนย้อนกลับมาสีน้ำเงินเพราะว่าคนในสังคมมันเกิดข้อสงสัยมานานแล้วว่าที่เขาชอบเรียกสวสีน้ำเงินน่ะข้อสงสัยมานานแล้วซึ่งความจริงเป็นไงเดี๋ยวค่อยว่ากันในอนาคตแต่ว่านี่คือข้อสงสัยพรรคภูมิใจไทยโดนด่าใช่ไหมถึงแม้จะบอกว่าเพราะโดนด่าแล้วไม่แค่สีส้มก็จะด่าว่าสีส้มเขามีความหวังว่าสีน้ำเงินจะช่วยบอกสวว่าช่วยโหวตพอยใช่เพราะพรรคประชาชนตัวแทนเคยมาแม้แต่คุณเท้งก็เคยพูดในรายการเหมือนกันนะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นหน้าที่ของพรรคภูมิใจไทยที่ต้องไปคุยกับสวภูมิใจไทยเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยสวไม่ใช่ของผมเขาเป็นอิสระแม้ว่าจะโดนอะไรก็ตามฉะนั้นคำถามคือถ้ารอถึงวันนั้นเขาก็โดนด่าใช่ไหมอันที่2ยังไงก็โดนด่าอันที่3พรรคเพื่อไทยขยับไม่ว่าขยับตอนไหนจะยื่นไปเขาก็ยุบเลยเขาไม่กลัวโดนด่าจากการอภิปรายในสภาแต่เพราะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยยังไงมันก็อยู่ไม่ได้ยุบก่อนทีนี้ถามว่ายุบแล้วเนี่ยจะโดนสีส้มว่าไงว่าเฮ้ยเนี่ยเบรกคำสัญญาเบรก MOA เหมือนกับอะไรนะครับตบัดสัตว์เหมือนกับที่สีแดงเคยโดนตัวอย่างมันมีแล้วสีแดงตบัดสัตว์กับสีส้มคะแนนมันลงไปแค่ 5%ตามโพลที่ผมเห็นนะตามตัวเลขผมเห็นนะจาก29มันลดไป 5%จากนั้นพออัดเงินหมื่นเข้าไป2กลุ่มอะไรนะคนพิการเปราะบางแล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุมันคืนคะแนนมันคืนคำถามคือน้ำเงินต้องแคร์ไหมอันที่1 2คนที่ได้ด่าน้ำเงินคือใครคนด่าน้ำเงินว่าตบัดสัตว์คือสีแดงคือสีส้มแฟนคลับของ2สีนี้คำถามแฟนคลับ2สีนี้เขาจะเลือกสีน้ำเงินไหมยังไงเขาไม่เลือกจะต้องแคร์ทำไมในเมื่อคนไม่เลือกเราด่าเราเขาต้องบาลานซ์ครับบาลานซ์ทางการเมืองว่าอะไรที่เหมาะสมที่สุดมันคือการบาลานซ์ทางการเมืองผมคิดได้คนที่อยู่สนามฟุตบอลใส่กางเกงขาสั้นทุกวันเนี่ยเขาก็คิดได้เหมือนกันดีไม่ดีคิดได้ดีกว่าผมอีกเพราะเขาเป็นปรมาจารย์ด้านนี้โอเคผมไม่รู้ว่าใครนะผมไม่รู้ว่าใครแต่อาจารย์คุณผู้ชมไปคิดเอาเองแต่อาจารย์วิเคราะห์แบบนี้อาจารย์วิชิตคำถามเดียวกันเลยเพื่อไทยก่อนนะเห็นด้วยนะครับว่าเพื่อไทยต้องหยุดเลื่อนไหลแล้วก็ผมคิดว่ายังไงซะผมเพิ่งเห็นข่าวนะครับที่ว่ามีอาจารย์ยศนันท์วงศ์สวัสดิ์ลูกชายอดีตนายกรัฐมนตรีสมชายวงศ์สวัสดิ์นะครับซึ่งเป็นหลานคุณทักษิณนะครับยังไงซะภาพต้องมีแปะป้ายที่ว่าต้องแย่ขาข้างหนึ่งว่าต้องมีคุณในเครือข่ายตระกูลชินวัตรแม้ว่าจะเป็นนามสกุลวงศ์สวัสดิ์ก็ตามเนี่ยให้อยู่พรรคเพื่อไทยเพราะว่าการใช้ภาพอย่างนี้น่าจะเป็นตัวเลือกที่ถ้าสมมติมาจริงอย่าลืมนะครับว่านักวิชาการมาเล่นการเมืองผมเนี่ยตอนนี้มีตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยมันจะต้องเป็นการเปิดมิติอย่างหนึ่งที่ว่าถ้านักการเมืองมีภาพแบบนักวิชาการมาเล่นการเมืองอย่างเต็มตัวอย่างกรณีของอย่างถ้าสมมติอาจารย์ยศนันท์มานะก็อย่างหนึ่งภาพจะดูดีกว่าคุณแพทองทานว่า1มีประสบการณ์บริหารมหาลัยรัฐระดับชั้นนำของประเทศ
แล้วก็เข้าใจว่าตัวอาจารย์ยศนันท์เนี่ยเป็นเหมือนได้รางวัลพวกนักวิจัยนักอะไรต่างประมาณอย่างเงี้ยคือมีผลงานมีความสำเร็จในอาชีพของตัวเองมาก่อนแล้วก็เป็นรองอธิการบดีตั้งแต่อายุยังน้อยอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าถ้าความสำเร็จที่ไม่ได้มาจากนามสกุลมาจากด้วยความสามารถตัวเองเนี่ยก็น่าจะเป็นใบเบิกทางได้ที่พรรคเพื่อไทยจะไปอธิบายประกอบแต่ถามว่าเสียงเนี่ยแน่นอนย่อมไม่เทียบเท่าด้วยความเป็นนามสกุลชินวัตรแต่ความเป็นชินวัตรที่เป็นเครือข่ายตรงเนี้ยก็ยังสามารถจะรักษาองค์คาพยพก้อนนี้ไว้ได้จะมากอย่างน้อยอีกเรื่องหนึ่งคือสังคมต้องรู้จักมากกว่านี้นะครับในวงวิชาการเราอาจจะรู้คุ้นรายชื่อท่านมาระดับหนึ่งแต่ว่าประชาชนไม่รู้ดังนั้นก็ต้องใช้เวลาดังนั้นกระบวนการเนี่ยเมื่อมานั่งถึงว่าถ้าพรรคเพื่อไทยหรือฝ่ายค้านจะยื่นวันที่12อะไรเงี้ยผมไม่เห็นด้วยนะครับหรือไม่คิดว่าเขาจะยื่นอาจารย์คิดว่าเขาจะไม่ยื่นยุบสภาเขาไม่ยื่นอยู่แล้วเพราะอะไรฮะอาจารย์มันมีเรื่องเหตุการณ์น้ำท่วมเนี่ยน้ำท่วมมันทำให้ที่หาดใหญ่มันพัดอารมณ์คนรู้สึกว่าถ้าภูมิใจไทยจะยุบหนีการแก้ปัญหาใช่ไหมจะโดนตราหน้าใช่ไหมครับเพราะว่าเมื่อเข้าสู่แล้วขณะเดียวกันฝ่ายค้านไปยื่นยุบกับเขากำลังแก้ปัญหาเหมือนไปแกล้งเขาอย่างนี้ไปแก้เพราะอะไรนักการเมืองก็จะอ้างว่าไม่สามารถใช้อำนาจเต็มที่ในการไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ได้อันนี้เป็นข้ออ้างนะจริงไม่จริงอีกประเด็นหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเวลาจะไปแจกของในครั้งนี้ร้องกันระนาวเลยว่าไม่สามารถเดี๋ยวกฎหมายการเลือกตั้งทำงานอย่างเข้มข้นซึ่งอาจารย์พี่เอกปริญญาเทวานุมิตรกุลบอกเฮ้ยไอ้เงี้ยนายกคำร้องได้เพราะว่าคนเดือดร้อนจริงๆแต่ถ้าสมมุติกกตดันเป็นเปาบุญจิ้นแบบเที่ยงแบบมาทันทีแบบไม่ได้เลยแล้วประกอบกับว่าธันวาไปถึงเดือนมกราเนี่ยช่วงเทศกาลอีกไปเฉลิมฉลองอีกไปโผล่หน้าแต่ไม่มีของอะไรไปให้ประชาชนโดนด่าอีกอันนี้ไม่ว่าฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลอันนี้มองเรื่องมิติทางการเมืองนะครับแต่ถ้าเรื่องการสมประโยชน์เนี่ยการแก้ปัญหาได้ไม่ได้เยียวยาสำเร็จคือให้รัฐบาลได้เยียวยาประชาชนก่อนมันคงไม่100%หรอกอาจจะได้อะไรความรู้สึกดีขึ้นมาบ้างส่วนฝ่ายค้านก็ใช้จังหวะนี้ถ้าเขาเยียวยาไม่สำเร็จก็ด่าต่อไปวิจารณ์ต่อไปในขณะเดียวกันที่อาจจะเห็นต่างกับพี่สุวิชาอย่างเรื่องประเด็นเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับวาระ 3ผมเนี่ยมองว่าถ้ามองว่าสมมตินะวุฒิสมาชิกโหวตให้แล้วไปวัดวาหน้างานเลยเพราะการทำประชามติได้จริงเนี่ยต่างฝ่ายต่างรณรงค์ว่าจะเก็บหรือจะแก้ได้มันไม่มีใครข้อห้ามแล้วในรอบเนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับนี้ยังมีประโยชน์รัฐธรรมนูญนี้ยังแบบมีปัญหา1 2 4ต่างฝ่ายต่างตอนเนี้ยมันเผชิญหน้ากันได้แล้วและโจทย์เนี่ยมันก็ต้องเป็นวัดความรู้สึกประชาชนว่าเข้าใจมากน้อยแค่ไหนว่ารัฐธรรมนูญจะต้องแก้หรือจะต้องเก็บไว้ซึ่งความยากอย่างที่พี่สุวิชาเคยพูดมาก่อนอันนี้คือ1จำนวนของประชาชนที่มีสิทธิ์ทำประชามติหรือมีสิทธิการเลือกตั้งนั่นแหละนะจะเห็นด้วยต่อการแก้ไขก็ต่อเมื่อผู้ที่มาใช้สิทธิ์นะต้องเกิน1/กึ่งเห็นชอบของผู้ออกมาใช้สิทธิ์สมมุติ10 ล้านคนนะวันนั้นออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งจริง10 ล้านคนแล้วต้อง5 ล้านคนเป็นอย่างน้อยต้องเห็นชอบต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญดังนั้นเท่ากับว่าตัวสวตัว MOA เนี่ยมีผลแค่ตรงนี้ส่วนจะผ่านไม่ผ่านก็เป็นเรื่องนึงอีกเรื่องประชาชนเป็นคนใช่ก็เป็นการซื้อเวลาว่าไปวัดดวงแต่ถ้าอย่างอันนี้จะเห็นด้วยกลับมาที่พี่สุวิชาถ้าไม่ต้องการให้แก้เลยนะตัดปัญหาไม่ต้องการเผชิญความเสี่ยงอย่างนั้นก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะรับผลกระทบดังนั้นถ้าไม่นำไปสู่กระบวนการถึงผลักดันถึงวาระ 3ได้เลยนะพรรคประชาชนจะได้คะแนนแบบพุ่งกระโดดในแง่ของว่าเฮ้ยเนี่ยอาจจะถูกตำหนิว่าถูกหลอกอะไรก็แล้วแต่ภูมิใจไทยหรือรัฐบาลจะหลีกเลี่ยงถูกมองไม่ได้ว่าไปเบี้ยวเขานะครับไอ้นี่มันมองคิดอย่างละเอียดได้แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับว่าประเด็นถ้ากรณีภูมิใจไทยจะอ้างคำอธิบายว่าประเด็นเนื้อหาของการแก้ไขคืออะไรแต่ถ้าสมมติว่าไม่ไปแตะในสิ่งที่เขาร้องขอกันนะเห็นชอบขอให้แก้อะไรบางส่วนเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วไปวัดวาหน้างานไอ้เงี้ยมันก็จะดึงระยะเวลาในระดับหนึ่งดังนั้นผมคิดว่าการยุบสภาถ้าสมมติว่าถึง31 มกราได้และหรือจะมีเงื่อนไขเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมคิดว่าถ้าถึงตอนนั้นประชาชนก็จะมีความรู้สึกก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งต่อการเมืองในครั้งนี้แต่ว่าในเดือนธันวาคมเนี่ยผมไม่เชื่อว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงใดๆเพราะว่าต่างฝ่ายพรรคเพื่อไทยต้องการฟื้นแบรนด์ตัวเองให้คนรู้จักให้เยอะๆหยุดเลือดไหลด้วยประชาชนก็หมายมั่นปั้นมือดูเรื่องวาระการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับส่วน
ภูมิใจไทยหรือรัฐบาลก็ต้องไปมุ่งหน้าในการที่จะต้องแก้ปัญหาที่ค้างการเยียวยาหรือนโยบายทางเศรษฐกิจคนละครึ่ง plus เวอร์ชั่นต่อไปอย่างเงี้ยให้มันได้คะแนนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมีคำถามที่ถามอาจารย์สุวิชาว่าไม่แน่ใจว่าทางโพลมีสะท้อนหรือเปล่าก็คือพรรคประชาชนนะฮะตั้งแต่วันที่มีการยกมือให้กับคุณอนุทินมาเป็นนายกรัฐมนตรีจนมาถึงวันนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงหรือเปล่าเดี๋ยวอาจารย์เตรียมข้อมูลนะฮะแต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นคุณผู้ชมครับเดี๋ยวให้อาจารย์วันวิชิตวิเคราะห์กันนิดนึงสร้างเสียงฮือฮาเพราะว่าจริงๆท่านนี้ก็มานั่งในรายการหลายรอบนะฮะเสแมว ครับ ท่านพลโทพาราดอนพัฒนาถาบุตรนะครับอดีตเลขาธิการสมชก็คือสภาความมั่นคงแห่งชาติท่านนี้ฮะคนที่อยู่ตรงกลางที่ใส่แว่นสูงโอ้โหจริงๆซ้ายมือสุดก็สูงเหมือนกันนะฮะเอาคนกลางเนี่ยคนกลางเนี่ยครับก็คือเสแมวกลายเป็นว่าในช่วงหลังๆนะตั้งแต่สถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยท่านก็มาออกรายการหลายๆรายการแล้วก็มาวิเคราะห์กันแล้วก็อย่างน่าฟังเลยนะครับปรากฏว่าตอนนี้เปิดตัวกับคุณหญิงสุดารัตน์ครับพรรคไทยสร้างไทยครับอันนี้ฮือฮาเลยนะฮะเสแมวชัดเจนมาอยู่กับคุณหญิงสุดารัตน์อาจารย์มองตรงนี้ยังไง ผม เป็นแมกเนตได้ไหมคุณพาราดอนพัฒนาถาบุตรเสแมว ผมคิดว่าที่พี่แมวเลือกนะครับที่จะไปทำงานทางการเมืองกับพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยคือเป็นการสร้างสมดุลในจุดยืนทางการเมืองตัวเอง ยังไง คือหนึ่งพี่แมวเนี่ยมีความคิดเป็นนายทหารที่มีความคิดเป็นเสรีนิยมประชาธิปไตย เป็นนายทหารประชาธิปไตยนะผมพูดเลยนะครับว่ามุมมองทัศนคติ แล้วก็ความห่วงใยชาติบ้านเมืองในเรื่องมิติความมั่นคงเนี่ยคือเอาจริงๆถ้าสมมุติว่าท่านได้เป็นสสหรือในรูปแบบของการเป็นนักการเมืองอย่างเต็มตัวเนี่ยไทยสร้างไทยมาเป็นรัฐบาลเนี่ยคือเราไม่เคยเห็นนักการเมืองที่มีความเข้าใจองค์ความรู้ด้านความมั่นคงอย่างเป็นระบบส่วนมากเป็นโควต้าคนนอกที่มาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมหรืออะไรก็แต่รองนายกฝ่ายความมั่นคงเนี่ยจะมาจากข้างนอก แต่ว่าที่มาจากถ้าสมมติมาจากระบบการเลือกตั้งด้วยระบบประชาธิปไตยเนี่ยควรส่งเสริมยิ่งในพลเนี่ยพลเอกพลโทเนี่ยมาเล่นการเมืองเนี่ยให้เขาเข้ารบเวทีประชาธิปไตยมาเล่นในนี้เงี้ยควรสนับสนุน 2. การเลือกไทยสร้างไทยเนี่ยจับสมดุลภาพริเบอรัลได้นะครับแล้วก็มีจุดยืนที่ว่าไม่สร้างความอะไรทำให้พี่แมวต้องคิดมากอยู่สมดุลกับตัวเองเนี่ยเหมาะสม 3. คุณหญิงสุดารัตน์ก็เปรียบเสมือนหิ่งห้อยทางการเมืองมีแสงในตัวหิ่งห้อยเนี่ยใครก็อยากไปดูถูกไหมฮะเวลาเราไปอัมพวาเนี่ยต้องไปดูหิ่งห้อยนะจับต้องได้ไม่ได้ก็แล้วแต่ว่าหิ่งห้อยในทางการเมืองเนี่ยแน่นอนคนก็รู้สึกว่ามีไม่ได้เป็นอะไรเป็นเครื่องประดับหรือในเรื่องของฉากกระทัดทางการเมืองนะแต่หมายว่ามีแสงในทางการเมืองที่ทำให้ทุกคนมองว่าต้องจับตามองดังนั้นการยกเครื่องรอบนี้ไทยสร้างไทยรอบนี้นะได้ตัวบุคคลเข้ามาเนี่ยดีกว่าเวอร์ชั่นปี 66 ที่ไทยสร้างไทยตอนนั้นนะครับแสดงว่าคุณหญิงก็มีอะไรยังมีเครือข่ายนะฮะยังมีเครดิตที่สามารถประติดประต่อเชื่อมคนนั้นคนนี้มาได้ดังนั้นผมเห็นด้วยอย่างกรณีพี่แมวสนับสนุนนะครับอย่างอินฟลูเอนเซอร์ท่านก็เป็นนักวิชาการนักการทหารที่มาให้ข้อมูลดังนั้นผมว่าเป็นเรื่องปกติแล้วควรจะส่งเสริมกันด้วยว่าอย่างเงี้ยถ้าเข้าสู่วงจรทางการเมืองด้วยกระบวนการที่ตรงไปตรงมาเนี่ยก็ไม่ได้ผิดนั่นเป็นรสนิยมทางการเมืองจุดยืนคือต้องเคารพว่านี่คือจุดสมดุลที่เหมาะสมที่ผมเชื่อว่าพี่แมวเลือกแล้วได้กั่นกรองแล้วถ้าผมจำไม่ผิดเสแมวจะเป็นเลขาสมชในยุคของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรใช่ไหมทีมงานช่วยตรวจสอบนี่น่าจะใช่นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอันนี้คือข้อมูลเพิ่มเติมอาจารย์สุวิชาจะมีคอมเมนต์เกี่ยวกับเสแมวหน่อยไหมฮะเสียดายเสียดายเรื่องอะไรผมอุตส่าห์อีก2 ปีผมจะเกษียณกับว่าจะชวนเสแมวเดินสายคอมเมนต์ทุกพรรคเดินสายคอมเมนต์ทุกพรรคเลยเลยอดเลยก็จะชวนพี่แมวเดินสายคอมเมนต์ไปตามสถานีต่างๆคอมเมนต์ทุกพรรคนั่นคือเป้าหมายอาจารย์นะฮะใช่อีก2 ปีเกษียณแล้วนี่ไงเดี๋ยวจะได้เดินสายคอมเมนต์ทุกพรรคอันนี้อาจารย์พูดจริงใช่ไหมจริงแต่ว่าจะชวนพี่คอมเมนต์เพราะว่าจะชวนจาวิชิตก็ไม่ได้แกตั้งหลายปีกว่าจะเกษียณพี่แมวดีกว่าแกเกษียณแล้วไปด้วยกันได้จะคอมเมนต์ทุกพรรคเลยใช่ไหมไม่ได้สังกัดพรรคไหนนะไม่สังกัดพรรคไหนเต็มแต่มีบางคนพวกแกอยู่เนี่ยก็คุณหญิงหน่อยเนี่ยแกก็ไม่คอมเมนต์คุณหญิงหน่อยละหมดสนุกเลยโอเคแต่อาจารย์บอกว่าคอมเมนต์ทุกพรรคปรากฏว่ามีคุณผู้ชมบางท่านที่เขาเขียนมาบอกนี่อาจารย์สุวิชาจริงๆเนี่ยเป็นสีส้มว่าไปนู่นไม่รู้ใช่หรือไม่ยังไงก็เลยกลายเป็นประเด็นสีส้มก็เลยถามสีส้มแล้วละกันอาจารย์ฮะลิงก์กันนิดนึงนะครับว่า
อาจารย์เก็บข้อมูลสถิติ แสดง ต่าง แสดงคนคอมเมนต์เนี่ยไม่รู้จักผมรู้จัก ไม่ มันชิดนะ ไม่รู้เขาหมายถึงเขาบอกอาจารย์คนที่สีส้มผมไม่แน่ใจว่าคอมเมนต์นี้มา ผมกับ ในช่วง พี่ จังหวะที่อาจารย์ ผมกับพี่สุวิชาเนี่ยเหมือนกันคือผมเลือกตั้งครั้งแรกผมเลือกประชาธิปัตย์เนี่ยประชาธิปัตย์เดี๋ยวผมเฉลยให้เลย ใครๆก็รู้นะผมว่าสื่อทุกแห่งเขาก็รู้ชั่วชีวิตนี้ผมเลือกอยู่สีเดียว ประชาธิปัต ต่อ ย์ ว่าถึงแม้ว่าเป็นช่วงที่หัวหน้าพรรคที่เลือกไปร้องไห้ไป ก็ตาม โอเค นะครับนะ โอเคอันนี้ชัดเจน ไม่เป็นไรนี่สามารถมันเป็นสิทธิส่วนบุคคล ไม่มี โอเค ปัญหาแต่เราพูดถึงเรื่องของสถิติของ อ่ะ พรรคประชาชนกันหน่อย พรรคประชาชนเนี่ยเอาตั้งแต่ตอนคะแนนนิยมทางการเมืองรายไตรมาสนะครับเมื่อตอนเดือนกันยาที่ผ่านมา เราจะเห็นว่าคะแนนพรรคประชาชนเนี่ยหล่นจาก 46 จากมิถุนาเนี่ยมากันยาจาก 16 เหลือ 33 หล่นจากอะไรครับหนึ่งอาจจะหล่นจากกรณีเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเขาลบกันอยู่มีสสปากเสียพรรคประชาชนไปว่าทหารอันนี้ข้อที่หนึ่งนะข้อที่สองหล่นจากการอุ้มคุณอนุทินเข้ามาเป็นนายก เพราะมีคนจำนวนหนึ่งเนี่ยที่เกิดรู้สึกว่าไม่พอใจ ก็ถอนออกมาไม่พอใจว่าเฮ้ยไปอุ้มคุณอนุทินได้ไงอะไรไงทำไมเราไม่เข้าร่วมรัฐบาลอะไรหรือก็แล้วแต่มันมีเกิดจากผมเชื่อว่าเกิดจากสองส่วนเนี่ยจาก 46 เนี่ยมันหล่นมา 33 ซึ่งมันอาจจะมีจากหลายเหตุผลนะอาจจะไม่ใช่แค่เหตุผลแค่นี้ แต่ถ้าถามผมว่าไอ้ที่หล่นเนี่ยไปไหนแน่นอน คนที่คนFC พรรค FC ของพรรคประชาชนนะที่เลือกประชาชนเมื่อตอนนั้นก็เป็นก้าวไกลย้ำปี 66 ใช่ไหมที่เลือกก้าวไกลเมื่อปี 66 เนี่ยนะครับนะแน่นอน 65% ก็ยังเลือกพรรคประชาชนอยู่มี 12% เขาบอกนั้นไม่ขอเลือกใครละขอนั่งนิ่งๆถอยออกมาก่อนมี 4% ไปให้พรรคเพื่อไทยแต่ก็มีอีก 8% เปลี่ยนใจไปให้พรรคภูมิใจไทยเลยคืออาจจะเป็นว่าอาจจะแบบว่านั้นคือไม่ชอบแล้วพรรคนี้เพราะเนื่องจากไปคนผมว่าคนที่หันไปเลือกภูมิใจไทยนะอาจจะไม่พอใจพรรคประชาชนจากกรณีเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาก็เลยหันไปเลือกพรรคภูมิใจไทยนะส่วนคนที่หันไปเลือกพรรคเพื่อไทยก็ไม่แน่ใจว่าไม่พอใจกรณีเลือกคุณอนุทินขึ้นมาเป็นนายกหรือเปล่าแต่อีกส่วนหนึ่งก็มาจากคันที่ว่าไปอยู่ตรงไอ้โนปาร์ตี้ไม่เลือกใครเลยนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เห็นจากการสำรวจคะแนนนิยมทางการเมืองรายไตรมาสรอบ3/68ซึ่งเดี๋ยวรอบใหม่เนี่ยจะมาเร็วๆนี้เดี๋ยวเราก็ดูกันว่าใครขึ้นใครลงบ้าง อาจารย์คาดการณ์ไหมฮะว่ามันจะเป็นยังไงสำหรับพรรคประชาชนในรอบสุดท้ายนี้ โอ้คาดการณ์ยากมาก อ๋อคาดการณ์ไม่ คาดการ ได้ ณ์ยากมากไม่อยากจะคาดการณ์นะเพราะคาดการณ์ยากมาก เพราะว่าในช่วง3เดือนที่ผ่านมามันมีเหตุการณ์มากมายที่เกิดขึ้น อาจจะได้พักคะแนนขึ้นก็ได้ ถึงบางจุดกับพักคะแนนลงผมให้ดูข้อเนี่ยเรื่องหนึ่งซึ่งทำให้พรรคประชาชนเนี่ยเรียกว่ามียุทธศาสตร์ที่ผิดพลาดเขาโดนพรรคประชาชนโดนปัญหาเรื่องของกระแสชาตินิยมกดพรรคไว้ในช่วงเหตุการณ์ชายแดนทางกัมพูชาใช่ไหมพอเหตุการณ์ผ่านมาระยะหนึ่งพรรคก็พยายามที่จะไงครับกดกระแสชาตินิยมลงมา ก็ต้องหาเป้าหมายในการโจมตีผิดคนครับไปโจมตีคุณกันจอมพลัง ซึ่งกระแสกำลังขึ้นพอโจมตีคุณกันจอมพลังพับก็มีคนถามเอ้าช่วงเขาเกิดเหตุการณ์เนี่ยคุณไปไหนมาคนเข้าไปช่วยชายแดนกันอย่างเงี้ยคุณไปว่าเขาได้ไงกลับไปว่ากระแสมันตีกลับตอนนั้นผมไม่ได้เก็บข้อมูลแต่ผมดูแล้วเนี่ยกระแสมันตีกลับนะครับคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่คือเอาอายุ40-50ขึ้นเนี่ยหลายคนก็เริ่มมาบ่นว่าไปโจมตีกันได้ไงในเมื่อเขาทำงานอย่าลืมว่าคนไทยนะครับ 95% เป็นชาตินิยมแล้วคุณไปตีคุณกันจอมพลังในช่วงเขามีปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยผมเชื่อว่าพอผ่านมาระยะหนึ่งคุณไอซ์เนี่ยเริ่มรู้ว่าตีผิดคนอ๋อเหรอฮะอาจารย์วิเคราะห์ขนาดนั้นก็เลยเริ่มหยุดไม่ค่อยตีคุณกันละแต่หันไปไหนครับหันไปหาเรื่องสแกมเมอร์เรื่องบ่อนออนไลน์หาคู่ชกใหม่ซึ่งก็คือคู่ชกก็คือไปกล่าวหาพรรคกล้าทำนะครับว่ามีสสอะไรก็แล้วแต่นะครับนะไปหากล่าวหาพรรคกล้าทำคุณธรรมนัสก็ตอบโต้เป็นระยะซึ่งวันนี้ก็ยังอัดกันอยู่เลยในขณะเรื่องคุณกันจอมพลังเงียบไปเลยแสดงว่าเขารู้ว่าไอ้ยุทธศาสตร์แรกเนี่ยพลาดเลยต้องไปหายุทธศาสตร์ใหม่ในการเอาคะแนนคืนก็ดูสิตอนนี้มีใครมีคนสีส้มคนไหนพูดเรื่องกันจอมพลังบ้างไม่มีครับเงียบไปแล้วครับอ๋อประเด็นนี้น่าสนใจอาจารย์วิชิต
คืออย่างนี้นะฮะเดี๋ยวก่อน ครับ ตอนที่มีคุณผู้ชมบอกว่าอาจารย์คนนี้สีส้มเขาไม่ได้ระบุชื่อนะ ผมก็ไม่รู้ว่าสีส้มบอกว่าอาจารย์สีส้ม แก้ให้หมด อาจารย์สุวิชาหรืออาจารย์ แก้ให้หมดเลย หรือว่าอาจารย์บรรวิชิตคือผมแค่บอกว่าอาจารย์สีส้ม ครับ แต่ไม่รู้ว่าอาจารย์คนไหนผมถึงบอกเมื่อกี้นี้ว่าช่วงจังหวะที่เขาคอมเมนต์มาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นช่วงจังหวะที่อาจารย์สุวิชาพูดอยู่พอดีหรือเปล่าแล้วคอมเมนต์อาจจะดีเลย์ผมไม่รู้ คือไม่เป็นไรผมเป็นคนเปิดเผยอยู่แล้ว ใช่ ถาม ใช่ ใคร ก็มีหลาย ถาม คน ใคร บอ ผ ก ม ว่า ก็ เนี่ ต ย อบตรง มีคนบอกเนี่ยก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าอาจารย์ประชาธิปัตย์โอเค ใช่ anyway ถูกต้อง ขอบคุณครับขอบคุณแต่อย่างที่บอกไงว่าผมก็บอกว่าไม่รู้ว่า ๆก็โชคดีที่เขาเปลี่ยนหัวหน้าพรรคไม่งั้นงวดหน้าเลือกตั้งผมร้องไห้แน่เลย กาทั้งที่ร้องไห้ ยังไกลเหรอพี่ ยังไงก็กา อ๋อเหรอฮะ โอ้โห ใจนี่น้ำเงินหมายถึงว่า เหมือนทีมฟุตบอลใช่ไหม ยัง ชอบ ไง ที ก็ มไหน เลือก ทีมนั้น ถึ เล ง ย แม้ว่าเอาถ้าเป็นคนเก่านะ ผมก็ไปเลือก แต่เลือกด้วยความรู้สึกอยากร้องไห้เว้ยแต่ก็เลือก แตกเลือกโอเคเลือกประชาธิปัตย์ ใช่ โอเค จุด เคารพ ยืนชัดเจน เคารพจุดยืนชัดเจน ครับ อาจารย์ประเด็นของพรรคประชาชนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการวิเคราะห์ของอาจารย์สุวิชัย เห็นด้วยครับ เพราะว่าเขามาถูกทางนั้นที่เรื่องไปจัดการสแกมเมอร์แล้วก็เป็นการที่ไปกระทบตรงอย่างรัฐบาล อย่างพรรคกล้าทำแต่ขณะเดียวกันไม่สามารถที่นายกรัฐมนตรีจะหลีกเลี่ยงว่า สมมติว่าเก็บไว้ทำไมมีความจำเป็นอะไรนะครับ ผมมองว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งที่ว่าเขาอาจเสียรางวัลไปไม่น้อยในช่วงกระแสชาตินิยมหรือต่างๆ ผมมองว่าถ้าประเด็นตรงนี้เขาคลำทางมาถูกทางเรื่องของสแกมเมอร์เพราะว่าถ้ามองเรื่องปริมาณหรือความสำเร็จในการที่จัดการกลุ่มสแกมเมอร์เนี่ยนะครับมันยังไม่เป็นที่น่าพอใจหรือเป็นที่รู้สึกว่าเฮ้ยโอ้ยได้รายใหญ่หรืออย่างน้อยว่า อายัดทรัพย์ ยึดทรัพย์ไอ้ตัวนักธุรกิจเฉินจื้ออย่างเงี้ยจีนสัญชาติกัมพูชาเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมันคนเชื่อว่ามีไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแต่ว่าทำไมอย่างเฉินจื้อไปยังสิงคโปร์ไปยังประเทศอื่น แล้วอย่างประเทศไทยเขามองข้ามได้ยังไง คนก็ question ใช่ไหมครับผมคิดว่าตรงเนี้ยมันก็จะนำไปส่งผลต่อการที่คนก็จะต้องไปวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลแล้วก็เป็นคะแนนแต้มต่อทำให้พรรคส้มเนี่ยมีคะแนนพรรคประชาชนคะแนนดีขึ้นนะครับแก้ลำในเรื่องของประเด็นของชาตินิยมผมพูดเพิ่มเติมเลยว่าเมื่อกี้อ่านดูคอมเมนต์เนี่ยบอกว่าเฮ้ยผมมาเป็นที่ปรึกษาแล้วเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยผมก็ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมต้องยอมรับน้อมรับคำวิพากษ์วิจารณ์จากทุกคนนะ หนึ่งที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ผมมารับเนี่ยเพราะอะไรศัตรูร่วมของชาติคือใครประเด็นเรื่องไทยกัมพูชาผมไม่ได้ไปยุ่งเรื่องอื่นผมถือว่าเมื่อจบภารกิจผมก็กลับไปสอนหนังสือใช้ชีวิตตามปกติ ครับ ดังนั้นผมคิดว่าประเด็นตรงเนี้ยผมน้อมรับถ้าว่าในหนังสือว่าเฮ้ยผมก็พูดตรงๆถ้านายกรัฐมนตรีท่านจะต้องจัดการพวกเทาๆหรือพวกใครที่สังคมเคลือบแคลงหรือนักการเมืองที่ถูกยึดทรัพย์อายัดทรัพย์อย่างเงี้ยผมไม่รู้ว่าลอยหน้าลอยตาได้ยังไงคือสภาล่างก็เป็นอย่างนี้สภาเทาก็ขี้สภาบนก็มีสวขี้ขโมยอย่างเงี้ยมันต้องช่วยกันจัดการใช่ไหมฮะถ้าสมมติว่าเรามีปากมีเสียงก็ต้องช่วยกันกระท้อกัน แล้วก็น้อมรับการวิพากษ์วิจารณ์คือนักการเมืองน้อมรับการวิพากษ์วิจารณ์ถูกแล้วแต่ต้องทำด้วยดังนั้นกรณีของพรรคประชาชนเขารู้ว่าข้อบกพร่องเขาคืออะไรเขาก็ต้องแก้ลำในสิ่งที่เขาไม่ไปซ่อมแซมในส่วนที่เขาพลาด แต่เขาจะไปซ่อมในสิ่งที่ว่าคนอื่นก้าวไปพื้นที่ไม่ถึงตรงนั้นแล้วอย่าลืมไงอย่างที่ผมบอกยิ่งเทาเข้ามาเยอะมากเมื่อไหร่กระจายไปพรรคการเมืองแล้วที่มันน่ากลัวที่สุดนักการเมืองเทาๆไปอยู่ในซีกของฝ่ายพรรคอนุรักษ์นิยมบอกว่ารักชาติแต่เอาเงินสกปรกมาซื้อเสียงบอกว่ามีอย่างงู้นอย่างนี้เป็นคนดีตามหลักศีลธรรมอันดีของคนละเมืองไทยนะฮะแต่ธุรกิจการเติบโตมาแบบรวยไม่มีเหตุผลอย่างเงี้ยขับซุปเปอร์คาร์กันเป็นแถวอย่างเงี้ยเงินเดือน100,000 กว่าบาทรวมเลยเบ็ดเสร็จนะแบบเบ็ดกระมี่ขอเงินผู้ช่วยสสกินข้าวเอาอย่างเงี้ย250,000อย่างเงี้ยคุณจะมีปัญญาทั้งกี่ชีวิตก่อนหน้านี้ที่คนเขาแซวเป็นคนเด็กเดินโพยเด็กนู่นเดินนี้ไม่กี่ปีต่อมารวยแบบไม่มีเหตุผลตรงนี้ต่างหากที่ผมว่ามันเป็นบททดสอบที่ทำให้พรรคประชาชนเดินทางมาได้เปรียบกว่าพรรคการเมืองอื่นแต่ผมไม่รู้ถ้าประชาชนจะมีนักการเมืองเทาๆแบบนี้หรือเปล่าตอนนี้หรือในอนาคตเราก็ไม่รู้ได้ใช่ไหมครับมันก็เป็นสิ่งที่สังคมจะต้องช่วยมอนิเตอร์กันตรวจสอบนะครับน่าสนใจจริงครับคุณผู้ชมครับนี่บอกเสมอนะว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยมันจะเป็นการเลือกตั้งครั้งสำคัญของประเทศผมเชื่อว่าข้อมูลต่างๆที่มันหลั่งไหลออกมาให้คุณผู้ชมได้เสพนะฮะได้เห็นว่าใครเป็นใครอะไรยังไงข่าวต่างๆออกมาผมว่าน่าจะเป็นข้อมูลที่ดีไม่มากก็น้อยให้คุณผู้ชมได้มีข้อมูลในการตัดสินใจในครั้งหน้าที่จะเดินเข้าคูหาเลือกตั้งถูกต้องไหมฮะอาจารย์
แล้วเดี๋ยววันใกล้ๆวันนั้นเราคงจะต้องมาพูดคุยกันอีก แต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมครับ ผมมีของดีให้กับอาจารย์ทั้งสองท่านก่อนในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพูดคุยกันต่อตอนนี้ก่อนนะอาจารย์นะ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมาก ครับอาจารย์ครับขอบคุณครับอาจารย์วรชิตครับขอบคุณครับ ยังทานไม่หมดเลยครับ อร่อยนะฮะ วันนี้พูดคุยกันมานานนะครับ ขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ ถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับหลังจากที่ท่านอมเสร็จเรียบร้อยแล้วอยากให้ท่านช่วยดมต่อนะฮะอาจารย์มนุชินฮะเนี่ยของดีนะครับอาจารย์ครับอาจารย์ครับขออนุญาตครับอาจารย์ครับ ขอบคุณมากครับผม นี่ครับขอบคุณครับอันนี้คือยาดมสมุนไพรตรามังกรทองสูตรดอกไม้หอมนะครับได้รับรางวัล Premium Herbal Products ผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568 นะครับจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่ Seagull Electric นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานทำได้ทั้งเมนูร้อนเย็นครบจบในเครื่องเดียวเครื่องปั่นร้อนเย็นSilent Pro นะฮะเทคโนโลยีลดเสียงรบกวน 2 เท่า Digital Control ควบคุมการทำงานได้แม่นยำเพื่อผลลัพธ์ที่สม่ำเสมอนะครับอันนี้คือเครื่องปั่นร้อนเย็นนะครับเครื่องปั่นร้อนเย็นที่เรานำเสนอแต่ผมมีแก้วปั่นแบบพกพารุ่น Smoothie Mix ฮะจาก Seagull ขอบคุณมากครับ อาจารย์นะครับขอบคุณครับนี่ครับ เหมือนบ้างงานปีใหม่ ครับ เหมือนมางานปีใหม่ใช่ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ ขอบคุณ Seagull Electric นะครับต่อกันที่กรดไหลย้อนครับกรดไหลย้อนต้องวันเกิดนะครับยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อน ถ้าท่านมีกรดไหลย้อนต้องวันเกิดครับและถ้าท่านแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนก็ต้องเจอยาบรรเทาอาการวันเกิดตัวนี้เลยนะครับยาสามัญประจำบ้านขอบคุณมากๆนะครับวันเกิดขอบคุณครับต่อกันที่ผ้าเบรกครับ Compact Brake ก้าวล้ำไปอีกขั้นครับกับนวัตกรรมความปลอดภัยล่าสุดนะครับ Compact Primo Gen 2 สูตรผ้าเบรกเกรดพรีเมียมมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ Zero Water Absorption Technology ที่เพียบพร้อมด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกพร้อมแล้วที่ทำให้ทุกเส้นทางอยู่ในคอนโทรลของคุณจัดจำหน่ายแล้วที่ร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศและ Compact Premium Service Center Compact Primo Gen 2 All in Control ขอบคุณมากๆนะครับ Compact Brake นะครับต่อกันที่นี่ครับอาจารย์ของดีครับ ขอบคุณมากครับผม ขออนุญาตครับอาจารย์ครับนี่คือยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ครับอันนี้มาตรฐานสากลเลยนะครับหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายนะครับจาก HK Pharmaceutical เพราะฉะนั้น49 บาทเข้าถึงง่ายมาตรฐานสากลยาธาตุน้ำขาวฝาสีฟ้า49 บาทตราหารคู่ครับของดีครับขอบคุณมากๆนะครับต่อกันที่นวัตกรรมใหม่ BrainTech Tri-Screen นะครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันด้วยความคมชัดระดับ Full HD นะฮะและการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีน้ำหนักเบาด้วยนะครับพกพาสะดวกครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook นะพิมพ์คำว่า Tero Digital นี่คือ Facebook ของเรานะครับ Tero Digital อย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ดด้วยนะฮะใส่โค้ดLet's Play AI Let's Play AI นะครับรับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับอันนี้อาจารย์ทั้งสองท่านไม่ต้องถามผมนะว่ามีมอบให้หรือเปล่านะฮะ ไม่มีฮะอาจารย์ไม่มีตัวนี้ไม่มีครับอาจารย์แต่โปรโมทได้เฉยอาจารย์นะครับไปอันนึงครับคุณผู้ชมครับ Shopee Lazada TikTok นะฮะหรือว่า Facebook หรือกดไปที่ตะกร้าถ้าท่านชม YouTube อยู่กดมันจะมีตะกร้าอยู่เห็นไหมครับกดเข้าตะกร้าเสร็จปุ๊บเนี่ยสินค้าต่างๆจะขึ้นมาทันทีเลยคุณสามารถที่จะช้อปปิ้งพร้อมกับชมรายการเราไปเลยครับมีหลาย SKU หลากหลายนะฮะหนึ่งในนั้นคือครีมทามือครับครีมทามือจากชนอโรมาทิกคุณผู้ชมครับครีมทามือชนอโรมาทิกเป็นสูตรน้ำมันหอมระเหยแท้นะฮะที่อยู่ในนี้เป็นสารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆเพียวๆไฮยาลูรอนิกนะครับสารสกัดดอกพีโอนี่ต่างๆอยู่ข้างในหมดธรรมชาติเต็มที่เราฟื้นฟูนะซ่อมแซมผิวมือที่แห้งกร้านนะครับทาแล้วไม่เหนียวเหนอะหนานะครับนะแต่ชุ่มชื่นแน่นอนฮะ
อันนี้คือผมขายมาหลายปีแล้วนะครับ แล้วปกติผมขายที่ศูนย์การค้าไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์เอ็มคอร์เทียคิงพาวเวอร์นะครับเราขายเราภูมิใจครับเพราะชาวต่างชาติซื้อเราเป็นส่วนใหญ่นะครับชาวต่างชาติซื้อเราเป็นส่วนใหญ่เพราะนักท่องเที่ยวถูกต้องไหมครับจากศูนย์การค้าชั้นนำนะครับแต่เราก็อยากให้คนไทยได้เข้าถึงเรื่องของน้ำมันหอมระเหยที่เป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยแบรนด์ของคนไทยชนมูลนิธิเป็นแบรนด์ของผมนะครับอยากจะให้ลองสนับสนุนดูคุยกับทีมงานบอกว่าเราเปิดตัว SKU ที่เข้าใจง่ายๆก็คือครีมทามือง่ายสุดของเราราคาไม่แรงด้วยนะครับเข้าไปดูฮะนะคุ้มค่าแน่นอนโค้ดต่างๆมีนะครับกดเข้าไปเลยครับ Shopee Lazada พิมพ์คำว่า CHOL ครีมทามือขึ้นเลยนะฮะลองดูครับที่ซื้อเพราะพี่ทินเป็นคนตลกขอบคุณมากครับไอ้ตลกผมเป็นคนตลกใช่ไหมขอบคุณที่สนับสนุนนะครับชนมูลนิธินะครับอยากให้ลองดูฮะจริงๆผมมี50 SKU นะครีมทามือเป็น1ใน SKU เท่านั้นอยากให้ลองเปิดใจดูครับเพราะเราเชี่ยวชาญเรื่องของการบำบัดด้วยน้ำมันหอมระเหยแท้ครับโอเคขอบคุณมากครับโอเคขายของพอแล้วโอเคนะอาจารย์มาดูโบทกันหน่อยไหมครับอาจารย์มีโพลใช่ไหมนิดาโพลของผมมีโหวตนะอาจารย์ ได้ครับ ผมมีโหวตนะฮะผมถามว่าจากกรณีน้ำท่วมคุณคิดว่ารัฐล้มเหลวจริงหรือไม่ความหมายคือบกพร่องแล้วก็ล้มเหลวในการบริหารจัดการภัยพิบัติหรือเปล่านะครับจริงอยู่ที่ 89% อาจารย์ไม่จริงอยู่ที่ 7% ไม่แน่ใจอยู่ที่ 4% นะฮะคนที่โหวตเข้ามา 4,000 กว่าโหวตครับ 4,000 กว่าโหวตครับขอบคุณมากๆสำหรับการโหวตเข้ามาก็คงจะสะท้อนอะไรบางอย่างกับสังคมที่ติดตามข่าวสารและบางคนอาจจะเป็นคนในพื้นที่ก็เป็นได้ แต่มีคำถามมาอันนี้ผมขออนุญาตอาจารย์วันวิชิตจะถามอาจารย์สุวิชานิดเดียวฮะมีคุณผู้ชมแล้วผมเห็นไปเขาถามดีเขาไม่ได้กวนนะเขาจะถามอาจารย์ครับโทษนะครับถ้าน้ำท่วมแบบนี้ในภาคใต้อะเวลาอาจารย์ไปทำโพลอะถามใครอะครับ แล้วเก็บ ถามยังไง เก็บทางโทรศัพท์มือถือครับ อ๋อ เราไม่ลงพื้นที่ครับ อ๋อ เรามีเบอร์คนไทยอยู่ในมือเราทั่วประเทศ 400,000 กว่าเบอร์ครับ อ๋อ ที่เกิดจากการแรนดอมของเราเอง อ๋อ แล้วก็มีไบโอดาต้าครบทั้ง 400,000 ยืนยันตัวตนได้ ยืนยัน หมายถึงว่าเป็นคนจริงไม่ใช่ใช่ครับ แต่ว่าเราไม่รู้ชื่อเขา เพราะว่า โอ เรา เค ไม่ต้องการชื่อ ไม่เอาชื่อไม่เอาอะไรทั้งสิ้นเอาแค่ไบโอดาต้าทั่วไปเพศอายุอะไรนะทะเบียนบ้านที่เป็นบ้านพื้นที่นะครับการศึกษารายได้อาชีพประมาณ 8 อย่าง แล้วก็ถึงเวลาเราก็แรนดอมออกมา แต่ไม่เอาชื่อนามสกุลไม่มีอยู่แล้ว ไม่เอาชื่อนามสกุลถ้าใครนะไปอ้างว่าเป็นนิดาโพนะไปขอชื่อนามสกุลขอเลขบัตรประชาชนขอเบอร์บัญชีไม่ใช่นิดาโพนะครับ โอเค เราไม่เคยขออะไรเลยนะครับ ยืนยันตรงนี้นะฮะถ้าขอชื่อนามสกุลเบอร์บัญชีไม่ใช่นะ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่นิดาโพ บัตรประชาชน นะ ก็ไม่เคยขอครับ เราขอแค่ไบโอดาต้าก็คือข้อมูลเช่นเพศอายุการศึกษารายได้อาชีพภูมิลำเนาศาสนาสถานะเท่านั้นนะครับ แค่นั้น นั่นนะครับจบแล้ว โอเค เพราะฉะนั้นตอบคำถามนะฮะคุณผู้ชมที่เขาถามมาก็ผมเป็นคำถามที่มีเป็นประโยชน์นะเพราะเขาก็อยากรู้เหมือนกันว่าภายใต้น้ำท่วมจะลงไปเก็บข้อมูลยังไงอ๋อเป็นการ ถูกต้องครับ อะไรนะเทเลโพลิงอะไรประมาณนี้นะ ใช้การโทรโดยเฉพาะอาจารย์วันวิชิตเราคงต้องติดตามเรื่องของการเมืองต่อไป กลายเป็นว่าสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยทำให้กรณีของไทยกัมพูชานี่เงียบไปเลยนะฮะ เดี๋ยวมันก็ต้องกลับมาอีกครับ เพราะว่ากัมพูชาเนี่ยอารมณ์ผู้คนเนี่ยไม่ปล่อย ให้รู้สึกว่ามันต้องมีความคืบหน้ารูปธรรม ก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่าตอนนี้การวางหมุดชั่วคราวที่จะทำรั้วทำกำแพงเนี่ยเสร็จสิ้นแล้วไอ้ 8.1 กิโลเนี่ยนะครับแล้วก็บ้านหนองจานหนองยาแก้วก็ไปพอสมควร แล้วก็พื้นที่ที่เก็บกวาดทุ่นระเบิดมากที่สุด บ้านหนองจานนะครับ 73%นะขณะนี้มากกว่าทุกพื้นที่เลย นั่นก็แสดงว่าเห็นชี้ในยะว่าถ้าสมมติว่ากัมพูชาอ้างว่าเป็นที่ของเขาทำไมเขาต้องวางเยอะขนาดนี้แสดงว่าแล้วเราเข้าไปเก็บได้ก็แสดงว่าเหมือนว่าเขาค่อนข้างลดลาวาศอกไปพอสมควรละหนองจานหนองยาแก้วนะครับอันนี้ก็ต้องเรียนว่าเน้นมีความคืบหน้าว่าในอนาคตอาจจะบ้านหนองจานหนองยาแก้วเนี่ยก็จะมีทิศทางที่เป็นบวกมากขึ้นนะฮะข่าวยังไงตรงเนี้ยจะต้องกลับมาอยู่ในโหมดความสนใจ เพราะว่าถ้ารัฐบาลไม่เอาตรงนี้มาชูมาอย่างเงี้ยก็เท่ากับว่าก็จะถูกตำหนิถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้ว่า first priority ก่อนที่มาเป็นรัฐบาลเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องทำเรื่องการจัดการความขัดแย้งไทยกัมพูชาให้เป็นรูปธรรมครับ เอาล่ะคุณผู้ชมครับ พูดเสมอย้ำอีกครั้งหนึ่งการเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัว เพราะมันจะช่วยกำหนดอนาคตของประเทศและสุดท้ายสุดเลย มันจะมีผลกระทบกับปากท้องของพวกเราทุกๆ คนที่เป็นคนไทย วันนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับที่ให้เกียรติรายการนะครับขอบคุณอาจารย์ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามด้วยนะครับทั้งหมดนี้คือจบไปถึงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไรเรามีขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้ครับเริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับจากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียงเพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3 ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่อินบ็อกซ์ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับ